แล้วดนตรีรุ่นพวกพี่เนี่ยคือทุกคนต้องมีไมค์ต้องมีเพลงร้องละพี่ก็ยังมีเพลงขอคืนนี่แหละเนี่ยพี่เองบอยสเกาต์ขอคืนอย่างเงี้ยเหรอใช่จริงๆเขาก็ลงมาคุยด้วยก่อนจะขึ้นไปเล่นนะพี่เสกรับแขกใช่วันนั้นเป็นวันที่ได้เห็นเขาวันแรกพี่เสกเนี่ยถ้าอยากให้แกแต่งเพลงนะหรือแกอยากแต่งเองอะไรเงี้ยนะเกมกีตาร์ตัวหนึ่งเนี่ย10 นาทีเสร็จแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่ในเลือดในเนื้อแกเลยวิถีของนักดนตรีสมัยก่อนนะที่เรียนอาชีพเล่นกลางคืนเนี่ยไปเล่นในที่ที่มันแบบสัญญาดีๆโรงแรมนั้นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาดีนะแต่ว่าถ้าอยากแบบเป็นศิลปินอยากจะเข้าไปอีกขั้นหนึ่งมันเข้ากรุงเทพว่ะในความรู้สึกพี่ตอนนั้นน่ะการเป็นศิลปินเนี่ยแม่งห่างไกลชีวิตกูมากเลยเขาก็ว่าเราแบบโอ้ยอย่าไปคิดเลยไม่มีหรอกหน้าเหี้ยอย่างพวกมึงเนี่ยไม่มีใครเข้าหรอกวงโลโซใช่ไหมครับโลโซไซตี้ใช่ไหมครับใช่ครับพี่ป้อมอยากให้เล่นเพลงอัลบั้มเนี้ยเล่นเหมือนที่คุณบอกว่าคุณอัดเดโมเนี่ยอัศนีโชติกุลมายืนดูคุณนะคุณคิดดูโคตรร็อกแอนด์โรลเลยวะช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่อยากเล่นให้ใครบ้างเดี๋ยวถ้าดนตรีก็พี่ไปทำกับพวกพี่อีทฟลายพี่แมวเจรศักดิ์ใช่พี่กบแท็กซี่เป็นไอ้โปรเจกต์ The Rock Butter ใช่ไหมฮะอันเนี้ยจริงๆพี่เป็นเซตแรกที่ทำกับเขามาเมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้วละพี่แมวพี่กบพี่อีทแล้วก็มีแจมมาระหว่างพี่เน่งไวน็อตกับพี่ปูแบ็คเฮดครับมือเบสก็เป็นบ็อกซิลพี่ตีกลองพี่บอยไมโครเล่นคีย์บอร์ดพี่เอกแบ็คเฮดเล่นกีตาร์อันนี้คือตั้งแต่ตอนร็อกบัตเตอร์แรกเลยแล้วก็ค่อยปรับมามือเบสก็กลายมาเป็นพี่เอกแท็กซี่มั่งฟอนต์แมนก็มีเอาบางทีฮิวโก้ก็มานะเหมือนแบบรับเชิญมาเรื่อยๆแต่ตัวหลักก็จะแมวกบอีทอะไรเงี้ยเป็นหลักใช่ครับพี่เสกเป็นไงบ้างอะพี่คิดถึงแกมากเลยตั้งแต่เขาเข้าไปพี่ก็เจอ2 ทีที่เห็นล่าสุดที่พี่เสกออกมาเล่นงานนี่พี่คิดเข้าไปอันนั้นครั้งที่2ที่เจอไปเจอที่เรือนจำทีหนึ่งแกเป็นไงบ้างพี่สบายดีผมว่าสดชื่นดีนะก่อนหน้าเนี้ยตั้งแต่พี่กลับมาเจอกันนะครับแล้วก็จนกระทั่งรวมกันมาเนี่ยนี่ก็น่าจะสัก3 ปีป่ะถ้าเล่นดนตรีเนี่ย3 ปีแต่ถ้ามาคุยกันก็ประมาณสักตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่เห็นเลยคือแววตาที่มีพลังอ่ะแกไม่มีความสดชื่นเลยเหมือนแกยังค้างคาแต่ล่าสุดที่พี่ใหญ่ไปเจอนี่คือก็สดชื่นดีเหมือนเราก็จะเชงเหมือนเราคุยกันเนี่ยเมื่อก่อนแกจะเหมือนคุ้นคิดครับตั้งแต่เจอกันมานะก็ซึ่งก็เข้าใจได้แล้วได้ถามสารทุกข์สุขดิบแกไหมพี่ก็ถามเนี่ยก็มันจะอยู่ดีไหมอยู่ยังไงโดยนั่นแหละเอาความสะดวกสบายก่อนยังไม่รวมว่าจิตใจจะเป็นไงหรือว่าจะเจอเพื่อนร่วมทางยังไงในนั้นอะไรเงี้ยเช่นแบบมีขาใหญ่ไหมขาใหญ่จะโดดจะนู่นจะนี่อะไรสุดท้ายคือมีคนแซวว่าแกว่าเข้าไปนี่เป็นระดับโอ้สมเด็จเลยนั่นแหละพอแกเข้าไปจริงก็คลายความกังวลตัวนี้ออกไปเพราะว่าอย่างที่เอบอกเขาเข้ามาในฐานะแบบโอ้พี่เสกแม่งมาติดเรือนจำเดียวกูเว้ยชอบพี่เขามันผมว่าคือคงจะมี attitude จากคนในนั้นที่ดีๆกับเขาอยู่มากกว่าไม่ดีอะไรอย่างนั้นมันก็เลยทุกอย่างก็เลยส่งกันแล้วก็ทางสถานก็คงจะดูแลแกดีแบบว่างั้นก็พี่เสกมามีหน้าที่หน่อยไหมเป็นครูสอนกีตาร์ตั้งวงไหมทีนี้แกก็มีกิจกรรมละมีหน้าที่ละใช่แล้วเรื่องเพลงได้คุยกันไหมครับพี่ใหญ่หมายถึงว่าแบบพี่ใหญ่ได้คุยกันไหมเดี๋ยวมึงออกมาแล้วเดี๋ยวมึงมาว่ากันเว้ยเดี๋ยวพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งแรกที่ไปเยี่ยมเลยคุยกันมึงสบายดีไหมนู่นนี่เสร็จปุ๊บแกมั่นเลยไอ้ใหญ่กูแต่งเพลงได้เป็น10 เพลงแล้วมึงเชื่อไหมจริงว่ากูอยู่ข้างนอกมาเนี่ย7-8 ปีเนี่ยไม่ได้สักเพลงเลยเงี้ยพอเข้ามาเนี่ยซึ่งพี่เข้าใจเลยว่าเนเจอร์พี่เสกจริงเขาต้องเป็นแบบนี้ครับเมื่อกี้ยังเล่ากับน้องทีมงานเลยบอกว่าพี่เสกเนี่ยถ้าอยากให้แกแต่งเพลงนะหรือแกอยากแต่งเองอะไรเงี้ยนะมีเกมกีตาร์ตัวหนึ่งเนี่ย10 นาทีเสร็จแล้ว10 นาที15 นาทีผมว่ามีไม่กี่คนประเทศนี้เขาสามารถที่จะพูดสิ่งที่อยากพูดเนี่ยออกมาเป็นเพลงได้เลยคือแป๊บนึงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในเลือดในเนื้อแกเลย
นี่เราสัมภาษณ์แล้วเหรอ คุยไปแล้ว เอาโจ คือตั้งแต่ หน้ารอยังเนี่ย รอแล้ว โถ่ ชอบผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้อยู่เหมือนกันว่า ตอนที่ก่อนจะมารวมกันเป็นโลโซเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหญ่เท่าที่รู้ของเสกเนี่ยพี่เสกเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เรียกว่าชนบทเลยดีกว่าบ้านอยู่อำเภอโนนไทยโคราชเพราะนั้นไอ้เรื่องที่จะมาแบบว่ามาเป็นนักดนตรีได้ด้วยการแบบพ่อพาไปเรียนดนตรีโรงเรียนนั้นไปไม่มีแต่เด็กต่างจังหวัดจะมีสิ่งที่เป็นคาแรคเตอร์อันหนึ่งก็คือว่าเขาก็ต้องมีกิจกรรมที่ทำไประหว่างช่วยพ่อแม่ไปอะไรเกี่ยวข้าวมั่งทั้งนั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีฟังวิทยุเขาก็ฟังเพลงลูกทุ่งนี่แหละเขาบอกพื้นฐานเขากูชอบฟังเพลงลูกทุ่งเขาบอกแล้วก็ร้องตามร้องตามก็อะไรสายยันยอดรักเพลงผู้หญิงก็พี่พึ่งพี่อะไรก็บ้าไปครับสิ่งที่ได้มาจากตรงนั้นคือพี่เสกเป็นชนบทเป็นลูกทุ่งเขาก็เลยร้องเพลงที่มันเป็นได้ตั้งแต่ในระดับที่เขาเรียกว่ามีความเป็นไทยมีความเป็นบ้านใช่นั่นแหละพรสวรรค์แกด้วยพรบ้านพี่เสกทั้งบ้านเลยนะตั้งแต่คุณพ่อคุณอะไรร้องเพลงเก่งแก้วเสียงดีร้องเก่งก็สังเกตดิบ้านพี่เสกพี่น้องตั้งแต่ไอ้โจ้มาไอ้โจ้ไอ้แสนเสกน้องหงน้องนายร้องเพลงดีหมดเลยมีอาชีพร้องเพลงทุกคนครับนั่นแหละก็เดี๋ยวคือสิ่งที่ปลูกฝังเข้ามาแล้วก็พอถึงจุดเปลี่ยนหนึ่งพี่เสกบอกว่าสักประมาณประถมเขาก็ได้ฟังเพลงคาราบาวไงฟังเพลงคาราบาวแล้วก็แบบโหชอบพี่แอดมากแบบสุดๆเลยแต่ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ไปมีเขาบอกเป็นเหมือนเขาไปได้เอาไม้เอาอะไรมาทำหรือไอ้กีตาร์แบบกีตาร์พลาสติกอะไรเงี้ยครับของเล่นนะเขาก็เอาตรงนั้นมาแล้วมาสมมุติตัวเองว่าเป็นพี่แอดแล้วก็ร้องเพลงคาราบาวอันนั้นคือตอนวัยเด็กของเขาเลยครับแล้วพอเขาเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพหลังจากจบประถมนะมาอยู่กรุงเทพก็มาทำงานบ้านป้าเขาเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็รับเดินสายไฟตามบ้านน่ะพี่เสกก็ทำงานตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะก็เป็นนั่นแหละไปนั่งท้ายรถกระบะไปก็ไปหาทำงานครับแต่สิ่งที่เป็นความสุขของพี่เสกเลยเนี่ยก็คือได้มาเห็นรุ่นพี่เล่นกีตาร์ครับมันจะมีรุ่นพี่บางคนมีกีตาร์โปร่งแล้วก็ได้ขอเขาจับให้เขาสอนของ่ายๆให้แล้วก็พี่เสกก็หาหนังสือเพลงมาแล้วก็มาหัดเล่นกีตาร์เองเล่นเองฝึกเองใช่ครับก็คงมีคนบอกก่อนตอนแรกพื้นฐานครับความสุขคือได้แบบเวลาวันหยุดอะไรเงี้ยได้มาดูพวกพี่เขากินเหล้าแล้วก็เอากีตาร์ขอยืมกีตาร์เข้ามาหัดเล่นพอแกหัดเล่นได้สักพักพวกพี่ๆเขาก็จะไปเข้าห้องซ้อมครับเสกก็ตามไปดูเขาในห้องซ้อมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มีพื้นฐานเล่นกีตาร์ได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ชอบดนตรีแต่ก็ยังต้องทำงานอยู่นะครับเนี่ยทำงานอย่างที่บอกเนี่ยเพราะว่ารับเดินสายไฟเนี่ยนะรับทำงานปกติจนอายุ14-15ได้ก็ไปอยู่ที่เมืองจันทร์นี่พี่เล่าที่จะเป็นมันอยู่แล้วนะเนี่ย พี่ใหญ่นะครับน้องๆครับไม่ใช่พี่เสกนะครับก็คือหมายถึงว่าหลังจากนั้นก็เลยไปอยู่ที่เมืองจันทร์แล้วก็เริ่มเล่นดนตรีครับพอไปอยู่เมืองจันทร์เสร็จก็ไปอยู่กับญาติไปทำงานเหมือนกันไปอยู่สวนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแหละที่จันทร์นะแล้วก็ไปเล่นดนตรีกับญาติที่อยู่จันทร์เริ่มตั้งวงละเริ่มก็เล่นกีตาร์แต่แกบอกแกไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่แต่มีความสุขมากที่ได้เล่นแกก็ได้เล่นจนกระทั่งเล่นอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็มีวงเล่นกลางคืนที่จันทร์เขาหามือกีตาร์พอดีชื่อวงคาดิแลกรถคาดิแลกเนี่ยนะเขาหามือกีตาร์แล้วก็ไม่รู้เขาติดต่อกันยังไงก็ให้พี่เสกไปเล่นแล้วก็เริ่มชีวิตนักดนตรีพี่เสกเริ่มชีวิตนักดนตรีกลางคืนตรงนั้นพี่รัฐล่ะครับพี่ใหญ่พอรู้ไหมพี่รัฐมายังไงพี่รัฐก็ชอบที่จะ
ฟังเพลงพี่รัตเนี่ยอยู่บ้านฟังเพลงแล้วก็ไปยืมกีตาร์รุ่นพี่หรือว่าสมัยนั้นนะผู้ใหญ่ไม่ซื้อให้อยู่แล้วพ่อ ไม่ได้มีการสนับสนุน ไม่มี ให้ สนับสนุน เป็นนักดนตรีอาชีพเล่นเต้นกินรำกินอะไรยุคนั้นยังมีความเชื่อกันแบบนี้อยู่ครับแต่แกก็ไปได้กีตาร์มาแหละแกบอกแล้วก็แกรู้จักเพลงเยอะมากเพลงลูกทุ่งลูกกรุงสากลสารพัดเลยพี่รัตนี่โอ้เจ๋งมากแกบอกว่าแกเริ่มดนตรีกลางคืนเนี่ยตอนประมาณสักตอนเรียนอยู่ที่ช่างยนต์สยามต่อมาเป็นมหาลัยสยามครับมอสยามแล้วแกก็เล่นกลางคืนมานะครับแล้วก็ไปเล่นต่างจังหวัดโน่นนี่นั่นแล้วก็ไปอยู่จันทร์นั่นแหละพี่รัตก็เลยไปอยู่ร่วมยุคร่วมช่วงเวลาเดียวกับที่พี่เสกมาเล่นกลางคืนที่จันทร์พี่รัตก็เล่นที่คืนที่จันทร์พอดีก็รู้จักกันจันทร์แล้วก็แยกย้ายโอเคแล้วตัวพี่ใหญ่ล่ะครับพี่ใหญ่มาเริ่มกลองอะไรยังไงแล้วเดินทางอะไรยังไงถึงมาเป็นมือกลองได้ยังไงพี่ตัวพี่เองก็ต้องจะพูดยาว พี่เกิดพศ16นะฮะแล้วก็ตอนนั้นมันมีสงครามเวียดนามมันอาจจะสิ้นสุดตอนไหนไม่รู้แต่ว่ายังมีค่ายทหารแคมป์ทหารอเมริกันเนี่ยวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับเพลงเนี่ยมันอยู่ในจังหวัดที่เป็นแคมป์ทหารเนี่ยอุดรโคราชอุบลอะไรพวกเนี้ยเปิดเพลงเขาบ้าฟังเพลงอยู่แล้วพ่อเนี่ยทำไมตั้งแต่มีแผ่นเสียงเปิดแล้วพี่ก็จะได้ยินเพลงยุค70มาต่อเข้า80เนี่ยจนเป็นพวกยุคดิสโก้อะไรพวกเนี้ยได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วมาเริ่มตีกลองจริงจังๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทีนี้มัธยมม.1มันจะมีวงดนตรีของแกรมมี่เป็นวงจากเชียงใหม่ชื่อวงนกแลโอเครู้จักเฉยโอ้โหรู้จักเลยครับโคตรรักเลยเขาดังมากแล้วก็เป็นเด็กเหมือนเราหนึ่งและก็เป็นต่างจังหวัดเหมือนกันเขาร้องเพลงภาษาถิ่นภาษาคำเมืองนะครับแล้วก็ทึ่งว่าอย่างน้อยๆเขาเล่นออกคอนเสิร์ตเขาเล่นกันเองใช่เล่นสดเล่นกันเองใช่ไหมโอ้พี่ก็โอ้ชอบเลยพี่ก็นึกได้ว่าเฮ้ยมันทำไมมันเหงามืออะไรเงี้ยครับสมมติว่ามันเป็นโซฟาเลยมันจะมีโซฟาอย่างนี้แหละหรือว่าก็มีหมอนสักอันหนึ่งเนี้ยครับเอาผู้กันมาตีสมมตินะเนี่ยแล้วก็มีป๋องอันหนึ่งอันนั้นสมมตินะเนี่ยก็แค่นี้เลยแล้วก็ร้องไปด้วยแล้วกองจริงกูอยู่ไหนเห็นไหมแล้วทำไงครับพี่ก็คุยกับพ่อถ้าเขาอยากได้กองจริงพ่อนะต้องหาซื้อได้ไหมโอ้ไม่มีทางกองคือพ่อจะเป็นเงินที่ไหนไปซื้อพ่อเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ส่งเสริมครับแล้วก็เป็นแบบว่าอะไรคือเขาไม่ใช่แบบว่ามันบล็อกอะไรเราหรอกเขาให้ความสำคัญกับการเรียนและการเล่นด้วยแล้ววันหนึ่งเขาก็เตรียมอุปกรณ์มาบอกว่าเดี๋ยวพ่อทำกลองให้ใช้คำว่าทำกลองจะทำกลองประดิษฐ์ขึ้นมาให้อะไรเงี้ยครับเขาก็ไปเตรียมอุปกรณ์มาเป็นกระป๋องสีกระป๋องขนาดต่างๆนะครับก็คือทำกลองชุดขึ้นมาเลยใช่ให้เลยจากกระป๋องสีนี่แหละกระป๋องสีต่างๆขนาดต่างๆนะครับไอ้ถังใหญ่ๆก็เป็นกระเดื่องถังเล็กก็2 ลูกกับอย่างนี้ตรงนี้แล้วมีฉาบใบหนึ่งอย่างเงี้ยเสียงได้ไหมครับไม่น่ามันไม่ได้เหมือนแต่มันก็หลักการเดียวกันได้ฟีลลิ่งมันก็ตุ๊บปงแชะแต่มันไม่ได้เพราะแบบสุดๆหรอกแต่ว่ารู้เรื่องแต่นั่นคือกลองที่ดีที่สุดในโลกตอนนั้นเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นถือว่าเป็นจุดที่ทำคลอดพี่เลยพูดง่ายทำคลอดใหญ่โลโซเลยตั้งแต่ตอนนั้นด้วยกลองชุดนั้นใช่ก่อนที่จะบุพเพสันนิวาสมาเจอกันเนี่ยพี่ทำวงกับเพื่อนหลังจากที่ตกงานที่จันทบุรีนะครับหมายถึงว่าก่อนหน้านี้พี่ใหญ่เล่นอยู่จันทบุรีใช่เล่นดนตรีนี่แหละเล่นดนตรีปกติแล้วพี่ก็กลับไปทำวงกับเพื่อนที่อุบลครับก็ไปจากจันทบุรีเนี่ยแล้วก็เหมือนแบบกลับไปรวบรวมสมรรถพวกก่อนแล้วก็พอได้ครบแล้วก็มีร้านอยู่นครสวรรค์ชื่อร้าน Paradise ครับเขาเคยชอบวงเก่าของไอ้หัวหน้าวงพี่เนี่ยมันชื่อวงไดมอนด์วงไดมอนด์
จะไปเล่น Paradise นครสวรรค์ โอเค ครับ เราก็ไป แต่ว่าเราไปด้วยสภาพที่เขาเรียกว่า ถ้าเป็นทีมบอลก็คือกระท่อนกระแท่นแหละก็คือตำแหน่งไม่ครบมันคือพร้อมจะแพ้ตลอดเวลายังฟอร์มทีมยังไม่ดียังไม่ดีแต่ว่าคือเหมือนได้สัญญาจากร้านเล่นร็อกเนี่ยเหรอครับพี่ใหญ่ไม่วาไรตี้ปกติเพลงฮิตทั่วไปยุคนั้นก็ปี2536ก็ถ้าร็อกก็จะเป็นฝั่ง RS เยอะเห็นเหล็กไฟใช่ไฮร็อกใช่ก็เราก็ไปทีนี้ไอ้ทีมที่เล่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่แล้วก็ร้านเขาเนี่ยเขาเป็นร้านที่ไม่ค่อยมีลูกค้าครับมันก็เป็นความหดหู่อยู่ประมาณทักเดือนหนึ่งได้ในช่วงเวลาขณะนั้นเนี่ยอีกผับหนึ่งชื่อผับ4 แควใช่ก็มีวงหนึ่งเหมือนกันซึ่งประสบปัญหาเดียวกันก็คือวงกำลังจะแตกครับชื่อพี่จำไม่แน่ใจชื่อวงบัดดี้ชื่อวงบัดดี้นะคิดว่านะครับก็คือพี่เสกโลโซเนี่ยเขาเป็นมือกีตาร์อยู่วงนั้นอยู่แล้วเขาเคยอยู่ที่จันทบุรีเหมือนกันครับเคยอยู่มาก่อนพี่นะแล้วเขารู้จักกับไอ้นักร้องเนี่ยกับมือหัวหน้าวงพี่เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วไอ้เจ้าเนี่ยไปเที่ยวร้านนั้นพอดีบอกเฮ้ยเขาเราจะออกเมื่อวันวานอะไรเงี้ยเอาข่าวเนี่ยมาเล่าให้ที่วงฟังเฮ้ยเล่นกีตาร์ดีนะเว้ยอะไรเงี้ยประมาณนั้นงั้นไปดูดิอะไรเงี้ยพอช่วงพักวงมีอยู่คืนหนึ่งที่ช่วงพักเราก็เลยไปดูเขาครับเขาก็ลงมาคุยด้วยก่อนจะขึ้นไปเล่นนะช่วงพักเขาพอดีเขาแนะนำอะไรเงี้ยเราเสกแล้วเว้ยตรงเนี้ยอันนั้นคือครั้งแรกที่พี่ใหญ่เจอพี่เสกใช่ตอนนั้นกับพี่เสกก็ยก18โหจริงเหรอพี่20ประมาณนี้เขาเป็นน้องพี่ปีกว่าครับก็แบบเฟี้ยวแต่ดูแบบก็ดูก็คนโคราชเนี่ยดูแบบว่าเด็กหนุ่มแต่ว่าน้ำเสียงอะไรเขามีความมั่นใจเยอะมีคนดูเซลล์นะประมาณเราเสกไว้เราชื่อเสกนายชื่ออะไรวะตอนนั้นเจอครั้งแรกแบบรู้สึกไงพี่ใหญ่ถูกชะตาไม่ถูกชะตาหรือก็ได้แต่ไม่ได้ยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเฮ้ยปิ๊งว่ะยังครับแล้วยังไงหมายถึงก็เลยชวนกันมาอย่างเงี้ยเหรอก็ชวนมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าวันนั้นเป็นวันที่ได้เห็นเขาวันแรกครับทำความรู้จักกันแล้วก็สักพักเขาก็ขอตัวขึ้นไปเล่นก่อนนะอะไรเงี้ยพอขึ้นไปเล่นวงเขาก็ขึ้นมาสมัยก่อนมันจะมีเพลงมันเป็นยุคเขาเรียกว่ายุคเมกาแดนซ์ครับน่าจะจำได้ยุค90ต้นๆนะมันจะมีเพลงแดนซ์ซึ่งเป็นจังหวะแบบเหมือนถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นจังหวะลำวงเขาก็เปิดตัวขึ้นมาเพลงแรกมันคือเพลงคนไทยเรียกเพลงแรปแขกครับก็มีดนตรีมีซาวด์ก็ขึ้นปุ๊บพอไฟตกมาปุ๊บเราก็ทำไมไฟมันตกมาที่นักร้องมือกีตาร์วะเขาบอกตึ้งบู๊พี่จะกันกันโชว์พี่จะกินใจพี่เสกโลโซเหรอใช่พี่เสกแรปแขกใช่เยโดพี่บอกมึงเล่นกีตาร์ไม่เหรอวะกีตาร์ไพ่หลังอยู่แล้วโหแรปเลยเต้นร้องแรปแขกอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยนึกภาพนั้นไม่ออกเลยว่ะแล้วผมแกแบบยาวๆใส่หมวกแก๊ปครับแบบว่ะพี่ก็ไอ้นี่แม่งร้องตอนนั้นยังคิดว่าไอ้นี่แม่งร้องเพลงได้เว้ยคือพี่เสกเนี่ยเนเจอร์เขาเป็นมือกีตาร์ครับใช่แล้วก็แต่นักดนตรีรุ่นพวกพี่เนี่ยคือทุกคนต้องมีไมค์ต้องมีเพลงร้องละพี่ก็ยังมีเลยครับ3เพลงอะไรว่าไปนั่นคือต้องมีเพลงตัวเองอย่างพี่เนี่ยก็สมัยนั้นพี่ก็ร้องของตะบอยสเกาต์ใช่เพลงขอคืนนี่แหละเนี่ยพี่เองพี่เสกโลโซแรปแขกว่ะพี่ใหญ่บอยสเกาต์ขอคืนอย่างเงี้ยเหรอใช่จริงๆถ้าเพลงที่กลองไม่ได้ยากมากนะครับเพลงช้าเพลงไงผมไปถือไมค์ร้องหน้าเวทีนะคุณแล้วกลองนักร้องนำมาตีโคตรมันเลยครับเห็นคุณเสกโลโซเสกสรรรับแขกแล้วหลังจากนั้นมันคือยังไงฮะก็คุยกันเรียบปกติแล้วก็นัดกันว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์เขาเล่นอีกอาทิตย์นึงมั้งก็
มาเล่นกับพวกพี่อะไรเงี้ยแล้วก็นัดวันซ้อมกันอะไรเงี้ยตอนกลางวันก็มาซ้อมกัน ซึ่งหลังจากนั้นก็คือพี่เสกก็มาเป็นสมาชิกวงไดมอนด์ใช่เต็มตัวไหมครับหรือว่ามาแค่ชั่วคราวไม่ก็มาเลยไงก็คือย้ายมาเลยใช่ครับแล้วหลังจากที่พี่เสกมาตอนนั้นสถานการณ์ร้าน Paradise ดีขึ้นไหมครับสิ่งที่เห็นชัดเจนคือนักร้องก็มันก็เป็นนักร้องไงซึ่งต่อมาก็คืออันเคซี่มือกีตาร์วงเคซี่ RS ใช่ครับโปรดิวเซอร์ของอูธนาธรต่างๆนานาอ๋อเนี่ยโอเคคีย์บอร์ดแล้วเก่งอยู่แล้วหัวหน้าวงครับพอได้นักร้องที่ถูกต้องกีตาร์ที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยมันแข็งแรงแล้วเสกก็ดันแบบเก่งในยุคพวกพี่เนี่ยมันนักดนตรีต้องมีใหม่ทุกคนครับเพราะเพลงสมัยก่อนเป็นลายภาษานี่เพราะตอนนั้นเลยแกมมี่อะไรเงี้ยRSเนี่ยก็มาแบ่งลายคือมันก็ดูแกรนขึ้นแกรนเสร็จทีเนี้ยเราก็มีความหลากหลายตรงที่ว่าไอ้พี่เสกเนี่ยเขาบอกว่าเราร้องเพลงสากลได้นะเว้ยพี่ก็ถามจะเล่นเพลงอะไรวะนี่เราร้อง Novemberrain ของการจนรถเสร็จหุยเพลงแต่ละเพลงโคตรคลาสสิกเลยโอเคครับเอาพี่บอกเอาสิได้เลยก็มันคือนั้นถ้าดนตรีเขาจะรู้ว่าถ้าลายมันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะต้องใช้ซีเควนเซอร์ครับลายเครื่องสีเครื่องออร์เคสตราเนี่ยเป็นเขาก็เลยต้องเปิดต้องอะไรเงี้ยแล้วมือคีย์บอร์ดพี่คนนี้เขาเก่งครับเขาก็ทำให้แล้วพี่เสกก็ร้องโนเวมเบอร์เรนเป็นเพลงประจำตัวเขาในตอนนั้นนอกจากเพลงไทยนะเพลงไทยก็ตามนั้นเลยเพลงไทยโอ้เขาร้องหลายเพลงเพลงไทยแล้วก็จะเป็นเสกกับพี่ก็จะเป็นคนเลือกเพลงที่จะมาเล่นยังมีการสลับกันไปร้องไหมครับพี่ใหญ่ยังต้องมีเพลงร้องของพี่ใหญ่ไหมใช่อ๋อเหรอก็เดี๋ยวพี่ก็ร้องขอคืนอยู่แล้วแล้วก็มีถ้าเป็นพี่ปูพงศิษฐ์เนี่ยพี่ก็รับกินอยู่แล้วแต่ว่าอันนั้นพี่ก็ตีกลองไปด้วยร้องไปด้วยแต่เฉพาะเพลงขอคืนเนี่ยต้องออกมันเป็นสตริงไงครับเพลงต้องแบบมันเป็นเพลงบอยแบนด์ต้องออกไปนะภาพพี่ใหญ่โลโซแล้วถ้าเกิดของไทยเนี่ยพี่เสกมีเขาเรียกอะไรมีเสียงประจำไหมครับว่าต้องร้องของใครความพิเศษของพี่เสกก็คือมีมาตั้งแต่ตอนโน้นคือแกร้องเพลงใครก็ตามนะร้องเป็นเสียงแกเลยไม่มีดัดเสียงพี่เสกไม่ดัดเสียงร้องเป็นเสียงของแกเลยไม่ก๊อปปี้น้ำเสียงแต่ว่าตัวโน้ตกับสำเนียงก็ไปตามออริจินอลนั่นแหละตามเลยแกะเป๊ะเลยเขาเรียกอะไรสมมติว่าต้องบีบเสียงเป็นพี่เบิร์ดต้องทำเหมือนก๊อปปี้โชว์อะไรก็ไม่ใช่แค่ร้องเพลงพี่เบิร์ดให้เป็นเสียงของพี่เสกใช่ครับแต่สำเนียงพี่เบิร์ดนะร้องพี่เสกร้องเพราะชื่อเพลงนั่นแหละเพลงห่วงใยเพลงอะไรเงี้ยนั่นนะเขาร้องเพราะเลยแล้วเล่นอยู่ที่ Paradise นานแค่ไหนครับพี่ใหญ่ก็3 เดือนกว่าจริงๆก็คือเจ้าของร้านนี่แฮปปี้มากจากที่แบบไม่คุยด้วยนะไม่คุยด้วยเป็นเดือนเลยพอทีนี้มาเสร็จคือลูกค้าไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าเขาชอบดนตรีไงเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เงินก็เอากล่องว่าแบบว่าร้านกูแม่งวงแม่งเล่นดีวงแม่งเจ๋งเว้ยเพื่อนนักดนตรีจากร้านอื่นมาดูเล่นอยู่3 เดือนกว่าเล่นอยู่3 เดือนกว่าในระหว่าง3 เดือนนั้นน่ะพี่ใหญ่กับพี่เสกก็เริ่มสนิทกันอย่างเงี้ยนะครับสนิทกันด้วยอะไรอ่ะพี่ใหญ่ก็ไลฟ์สไตล์เหรอเพลงเหรอหรืออะไรฮะก็พอขนของมาปุ๊บเนี่ยจากอพาร์ตเมนต์เดิมแกนะแกก็มาอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ที่พี่อยู่กันครับไปอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่บ้านหลังเดียวกันอันดับแรกก่อนเสร็จปุ๊บก็พอเห็นขนของเห็นอะไรมาเยอะพอเอาเครื่องเสียงมาตั้งเครื่องเสียงเล็กๆนะคอมโพเนนต์เล็กๆสมัยก่อนครับเครื่องมอนเทปพี่ก็อันนี้ถุงอะไรวะเสกอะไรเงี้ยตอนประมาณสัก1-2 เดือนแรกยังคุยกันแบบว่าเสกเรานายอะไรเงี้ยใช้คำว่าเราว่านายอยู่ครับนี่คือที่มาของคำว่าเราและนายปะน่าจะเพราะคำเรียกกันช่วงแรกๆคุยกันนี้ตอนหลังก็มึงกูเขาก็เปิดอันนี้มาแบบเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเป็นคือเสื้อผ้าเขามีนิดเดียวพี่เสกอ่ะแต่อีกถุงนึงนี่มอนเทปก็คือชอบฟังเพลงเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยพอดูก็เหมือนกันนะพี่คือวิถีของนักดนตรีสมัยก่อนนะนักดนตรีที่เรียนอาชีพเล่นกลางคืนเนี่ยเขาก็คือโอเคพัฒนาฝีมือแหละแล้วก็ไปเล่นในที่มันแบบสัญญาดีๆหรืออะไรเงี้ยโรงแรมนั้นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาดีนะแล้วก็
ว่าไป เหมือนแบบตระเวนเล่นในที่ที่มันแบบโอเคสำหรับ โอ เรา เคก็ฝึกฝนไปตามสภาพแต่ว่าบิลลิ่งที่จะพาสขึ้นไปอีกแบบหนึ่งที่จะคิดถึงแบบไม่ใช่ดนตรีกลางคืนอะไรเงี้ยหรือเป็นเล่นดนตรีแบ็กอัพศิลปินอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีคนคิดมากถ้าอยากแบบเป็นศิลปินอยากจะเข้าไปอีกขั้นหนึ่งมันเข้ากรุงเทพว่ะอันดับแรกเราคุยกันว่าจุดหมาย ก้าวแรกมันอยู่ตรงไหน ก้าวแรกอยู่ที่เมืองหลวงก่อนคำว่าเข้าสู่เมืองหลวงหมายถึงว่าเข้าสู่จุดศูนย์กลางแล้วก็ให้อยู่ในเวรให้ได้ก่อนเล่นกลางคืนเล่นในที่ที่มันใหญ่ๆในกรุงเทพเหรอแล้วก็ค่อยไปออดิชั่นเป็นนักดนตรีเข้าค่ายครับค่อยเสนองานอะไรก็เป็นคือก็มีการคุยกันไว้ว่าเนี่ยถ้าพวกเราไม่จะออกเทปต้องทำยังไงวะใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่าอันแรกที่คิดเลยคือต้องพัฒนาตัวเองให้ได้เข้ามาเล่นในกรุงเทพเอาอย่างนี้พอนครสวรรค์3 เดือนกว่าพี่ไปที่ไหนกันต่อไปลำปางทำไมถึงเลือกลำปางเสกบอกว่าวงเราเนี่ยมันดีละมันโอเคหมดละแต่ว่ามันควรจะได้ไปเล่นที่ที่มันใหญ่ขึ้นที่แล้วก็คนดูเยอะๆโน่นนี่นั่นลูกค้าเยอะๆไงครับมันก็จะได้มีความสุขในการเล่นแล้วก็เราจะได้มีขยับขยายไปที่อื่นได้ใช่ไหมเพราะตรงนี้มันก็ไม่มีแขกอะไรเงี้ยแล้วก็เสกเขาเคยเล่นที่ผับที่ลำปางชื่อมดยิ้มก่อนที่จะมานครสวรรค์เนี่ยเขาแยกวงจากอีกวงหนึ่งมาจากมดยิ้มแล้วมาอยู่นครสวรรค์เนี่ยครับแล้วเขาบอกว่าเจ้าจริงๆเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยชอบเขามากก็เลยบอกว่าเสกไปไหนอะไรถ้าไม่แฮปปี้นะกลับมาหาพี่ได้เสกเขาก็ได้ตรงนั้นอยู่ครับว่าแล้วก็โทรไปพี่ชื่อคุณหมอตุ้มผมอยากทำวงกลับมาเล่นที่พี่ครับเนี่ยเอาได้เลยเสกแล้วก็เลยไปทั้งวงไหมฮะไปทั้งวงก็เลยมุ่งหน้าสู่ลำปางมดยิ้มใช่ครับเป็นหมุดหมายที่2ฮะไปที่นั่นแล้วฮิตเลยไหมฮะก็สว่างไสวนะอ๋อเหรอเพราะว่าร้านเขาเป็นร้านมันมีอยู่น่าจะสัก3 ที่ได้แต่มดยิ้มก็จะดังสุดแหละมดยิ้มก็ถือว่าเป็นเบอร์ 1แล้วกันนั่นแหละโอ้ทีนี้ก็มีความสุขเพราะว่ามีคนดูไงเล่นสไตล์เดิมไหมพี่ใหญ่สไตล์เดิมเล่นอยู่มดยิ้มนานไหมครับมดยิ้มก็เล่นอยู่2 สัญญาละ3 เดือนนะสัญญาสั้นพอเราเล่นไปสัก3 เดือนครึ่งหนึ่งของวงเนี่ยขอออกคือหัวหน้าวงแล้วก็อั๋นนักร้องนำนะแล้วก็นักร้องผู้หญิงขอออกเพราะอะไรพี่ก็เขาอยากไปอยู่เชียงใหม่แต่ทีเนี้ยพี่ก็ยังแฮปปี้ดีตรงนี้อยู่แล้วพี่เสกก็ยังมีสัญญาที่เล่นอยู่สัญญา6 เดือนนะครับยังต้องเล่นตรงนี้อยู่แล้วก็ก็ไม่อยากไปอะไรเงี้ยก็เลยแยกกันแสดงว่าฝั่งพี่ใหญ่ก็จะเหลือพี่ใหญ่พี่เสกพี่บ๊อบบี้นี่คือบ๊อบบี้คือเคซี่นักร้องนำนักร้องนำเคซี่โอเคอันนี้เป็นนักร้องนำตอนนั้นแต่ตอนหลังเนี่ยมาเป็นมือกีตาร์โอเคแยกเป็น2 ฝั่งแยกเป็น2 วงไปใช่พวกพี่ก็อยู่ฝั่งนี้กันต่อแล้วก็หานักร้องนำผู้หญิงหาอะไรมาเสริมว่าไปหามือคีย์บอร์ดมาเสริมแล้วหมายถึงว่าเดินทางต่อที่ลำปางกันต่ออีก3 เดือนใช่ก็อยู่ตรงนั้นอีก3 เดือนทีนี้ก็ไอ้ความรู้สึกที่อยากจะเข้ามากรุงเทพเนี่ยที่เป็นหมุดต่อมาเนี่ยมันก็เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าก็เริ่มอิ่มตัวถ้าอยู่แบบนั้นต่อก็ต้องเดี๋ยวก็คงไปย้ายไปเชียงรายไปพิษณุโลกไปทั่วประเทศแหละก็คือแบบเดิมแค่เปลี่ยนที่เสกเลยบอกว่าใหญ่เอางี้ไหมเดี๋ยวกลางปีเนี่ยหมดสัญญาเนี่ยเราเข้าไปลุยกรุงเทพกันช่วงนั้นปีไหนพี่ใหญ่2537ช่วงปี37ใช่ครับพี่เสือธนพลอินทิริศชุดแรกกำลังดัง18 ฝนมาอะไรมาหมดตั้งแต่อยู่นครสวรรค์แล้วก็มาลำปางเนี่ยก็คือวิถีพี่ก็เป็นอย่างที่เล่าให้เอฟังคืออยู่ห้องข้างกันแล้วก็สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นก็คือว่าจะเป็นที่รับรู้ว่านั่นแหละผ่านมาแป๊บเดียวก็คือเสกใหญ่คือแบบเป็นเพื่อนสนิทแหละครับในวงเขาก็จะรู้ก็สนิทสุดมาอยู่ลำปางก็อยู่ห้องข้างกันภรรยาพี่เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนเก่าพี่เสกเลยในสมัยนั้น
คือเสกได้ทำให้พี่ทุกอย่าง แม้กระทั่งเป็นพ่อสื่อ เป็นพ่อสื่อภรรยาพี่ก็ตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ แล้วตอนที่แบบอยู่ด้วยกันน่ะ ที่ตอนแรกที่ว่าคุยกันแล้วเนี่ยจะเข้ามากรุงเทพแบบพี่ใหญ่มีแต่งเพลงมีคิดเพลงของตัวเองกันบ้างไหมตอนที่อยู่ลำปางพี่เสกน่าจะเริ่มละตอนที่กลับไปอยู่ลำปางอีกรอบเนี่ย ครับ น่าจะเริ่มแล้วเขาจะมีซื้อสมุดรายงานนะครับให้มีสมุดรายงานเล่มหนึ่งแล้วก็ปากกาแล้วก็จะนั่งขีดเขียนเข้าไป แต่ว่าก็มันเป็นขั้นตอนในการตั้งไข่อยู่ครับเขาก็มีโชว์ร้องโชว์บ้างแต่พี่ก็จำไม่ได้แล้วล่ะอาจจะมีโชว์บ้างมันเคยมาร้องให้พี่ใหญ่ฟังบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็เก็บไว้เพราะว่าถ้าพูดถึงบริบทตอนนั้นคือเป็นเรื่องแบบเพ้อฝันอยู่เนาะต้องพูดคำนี้ไม่ใช่เพ้อฝันเขาเรียกว่าเป็นเรื่องห่างไกลมากๆชัดๆก็คือต้องเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยเป็นเป้าหมายเดียวกันอยู่แล้วแต่ก็เห็นว่าเขาหัดแต่งอยู่ครับนะฮะทีนี้สิ่งที่มันทำให้เรามีความแตกต่างก็คือชีวิตพี่เนี่ยเงินเดือนออกเนี่ย1 กับ 16เนี่ยไปร้านขายมอนเทปเพลงใหม่ๆแล้วก็มันจะมีนิตยสาร The Quiet Storm โหคุณเอจังเขาจะมีแนะนำวงใหม่ๆเราจะรับรู้ข้อมูลใหม่ๆอะไรจากตรงนั้นใช่ครับจากหนังสือตรงนั้นพวกพี่ก็เขาบอกวงนี้ดีแล้วเนี่ยซื้อเราเลยอัปเดตนะสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรอ่ะครับแสดงว่าอย่างหนึ่งที่พี่ใหญ่กับพี่เสกไม่เหมือนคนอื่นๆก็คืออัปเดตทั้งเรื่องราววงการดนตรีกับอัปเดตฝีมือตัวเองตลอดเวลาใช่ครับถูกต้องมันเลยทำให้เรารู้สึกถึงอีกอันนึงมันน่าจะไปได้ไหมวะมันน่าจะพูดแบบนี้ตอนนั้นเขาก็ว่าเราแบบโอ้ยมึงอย่าไปคิดเลยไม่มีหรอกหน้าเหี้ยๆอย่างพวกมึงเนี่ยไม่มีใครเข้าหรอกอะไรเงี้ยแต่อันนี้พูดถึงบริบทตอนนี้ไงก็คงว่าเนี่ยฮะมันต้องมีพื้นฐานตรงนั้นมาระหว่างที่อยู่ที่ลำปางเนี่ยตั้งแต่เดวันเลยนะฮะไปลงที่ลำปางเนี่ยไม่แน่ใจสักคืน2 คืนอะไปอยู่ที่นั่นอะก็มีพี่นักดนตรีคนหนึ่งเขามานั่งอยู่ร้านมันเป็นบาร์เพื่อชีวิตอยู่ตรงข้ามมดยิ้มเลยมีคืนหนึ่งที่พี่ก็มานั่งกินเหล้านั่งกินเบียร์อยู่ข้างหน้านะแล้วเสกก็บอกว่าใหญ่ๆเนี่ยแนะนำเนี่ยพี่รัฐเขาเล่นอยู่อีกผับหนึ่งชื่อโรงแรมทิพย์ช้างผับชื่อแม่วังพี่รัฐเล่นอยู่ที่นั่นอีกวงหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้รู้จักพี่รัฐผมยังไม่รู้จักแต่เสกรู้จักพี่รัฐมาตั้งแต่จันทบุรีครับพวกนี้เคยเป็นเด็กเล่นดนตรีที่จันมาหมดนั่นคือครั้งแรกที่ได้เจอพี่รัฐพอเจอปั๊บก็นั่งคุยกันนั่งแล้วเสกบอกเอาพี่รัฐอยู่ไหนตอนเนี้ยพี่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าแม่งตอนนี้แม่งแย่ว่ะเฮียแบบสงสัยต้องย้ายไปอยู่กับคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยแบบมันมือคีย์บอร์ดที่วงแม่งคือเขาแอดวานซ์เงินโรงแรมอ่ะนะครับไปซื้อคีย์บอร์ดมา2 ตัวก็หลายตังค์แบบว่าตัวนึงสมมติ 30,000 ซื้อ 6-7 หมื่นอะไรเงี้ยแล้วแม่งยกของหนียกของหนีไปแล้วก็เพื่อนที่วงต้องเล่นใช้หนี้ไอ้คีย์บอร์ดที่มันยกไปไงเพราะว่าจ่ายไม่ครบไอ้คนนั้นมันไม่จ่ายนะไงมันเอาของไปแล้ววงเลยต้องมาสมมติว่าเงินเดือนออกเขาหักจากเงินเดือนของวงซึ่งพี่รัฐก็โดนทั้งวงทีนี้เขาก็บอกเนี่ยก็เลยต้องหาย้ายที่ไปอยู่รวมคนนี้เสกบอกพี่มาอยู่กับผมดิเพราะว่าที่พี่อยู่เนี่ยมันเป็นบ้านเป็นหลังแล้วมันมีห้องมันมีที่ว่างอยู่จริงๆคือห้องใต้บันไดแล้วเขาก็เอาแผ่นไม้อัดมาทำตีกันหน่อยแล้วก็ทำประตูให้เข้าอะไรเงี้ยแต่จริงห้องใต้บันไดแหละชวนพี่รัฐมาอยู่ใช่พี่รัฐก็ขอบใจมากก็เลยมาอยู่ก็เลยกลายว่าเล่นคนละวงแต่ว่าโลโซอยู่ด้วยกันละ3 คนแต่ว่าตอนที่มาอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ยังไม่ได้เล่นด้วยกันไม่เคยเล่นด้วยกันครับพี่รัฐเขาก็เล่นอยู่อีกที่หนึ่งครับพอมาอยู่ที่บ้านเรียกว่าบ้านริมน้ำนะริมน้ำวังพออยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้เห็นไลฟ์สไตล์กันเนี่ยก็เหมือนกันเลยพี่รัฐก็บ้าเพลงเหมือนกันกล่องนี่ม้วนเทปจะเยอะกว่าพวกผมอีกแล้วพี่รัฐเขาแก่กว่าไงแล้วทางดนตรีพี่รัฐเนี่ยขอชมกันหน่อยนะคือพี่รัฐเนี่ยเป็นนักดนตรียุค
ยุครุ่นพี่ที่แบบ มันเหมือนสมัยพี่หัดเล่นดนตรีแล้วพี่ไปเจอพี่เก่าๆคนหนึ่งอ่ะ ครับ พี่เขาอาจจะไม่เล่นดนตรีก็ได้ แต่ว่าเล่นกีตาร์โปร่งจากแล้วก็แกะเพลง มีหนังสือเพลงแล้วก็มีมอนเทปแล้วเล่น แกะเพลงเล่นเพลงโฮเทลแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยเล่นเหมือนมากเล่นดีแกะทุกเม็ดเลยวิรัตคือทางนั้นคือไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกไม่ใช่แบบแค่แกะเพลงเล่นเบสเล่นอะเบสนี่ถ้าเป็นมือกีตาร์นี่จะเล่นเบสได้อยู่แหละถ้าโดยเนเจอร์แต่วิรัตเขาเป็นมือกีตาร์มาเก่าเป็นนักดนตรีลูกละเอียดว่ากันเถอะลูกละเอียดใช่ลูกเนียนลูกละเอียดเล่นเม็ดดีอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ชอบฟังเพลงก็ทีนี้ได้ทั้งเก่าทั้งใหม่แกก็ฟังอยู่แล้วเก่าแกก็เป็นรุ่นเก่าอะไรก็เลยทีนี้3 คนนี้ก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบว่าคุยเรื่องเพลงกันสบายก็คืออยู่ลำปางกันด้วยมีอย่างเดียวที่ไม่ได้ร่วมกันก็คือไม่ได้เล่นวงเดียวกันกินเหล้าด้วยกันเกือบทุกวันกลางวันทำอะไรกันนะครับยุคนั้นพี่ใหญ่คนดนตรีแบบพี่ๆกลางวันทำอะไรกันก็ตีว่าผมนอนเช้าแหละเพราะว่าผับสมัยก่อนมันเลิกดึกครับถ้าเราเล่นรอบหลังเนี่ยก็ขึ้นตี 2ก็ลงตี 3ได้ต่างจังหวัดสมัยนั้นนะครับกว่าจะนอนกว่าจะถึงห้องกินเหล้ากินอะไรครับ6 โมงครับตีว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็บ่าย 3-4 โมงเย็นก็จะมีร้านป้าข้างหน้าขายข้าวขายอะไรเงี้ยตามสั่งเงี้ยเหรอว่าไปกินข้าวแล้วก็ถ้ามีสันทนาการกันบ้างก็ไปมันจะมีสนามกีฬาเป็นมีสนามตะกร้ออะไรเงี้ยพี่แสนก็อยู่ด้วยกันนี่แหละแสนเดือนการเนี่ยไปเตะตะกร้อเตะอะไรกันมั่งแต่ถ้าทำส่วนตัวก็เสกก็ซ้อมกีตาร์ที่ห้องผมก็ไปซ้อมกลองที่ร้านครับแล้วก็มาฟังเพลงนะฮะทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าพอเรามีไอ้ข้อมูลหมายถึงว่ามีข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็มีตัวมอนเทปที่เราเป็นของดีของเรานี่แหละครับพอเราฟังแล้วเราก็จะเกิดอินสปายมีแรงบันดาลใจแล้วผมก็นึกละแบบในขณะที่เพื่อนคนอื่นอาจจะแบบว่าเขาแค่แกะเพลงไปซ้อมเนี่ยผมก็จะวงนี้แม่งโคตรเจ๋งเลยเฮียวงเฮียนี่แม่งเจ๋งมากเนวาน่าตอนนั้นคือมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากแฮร์แบนด์จากฮาร์ดร็อกจาก LA เมทัลแฮร์แบนด์อะไรก็ว่าไปฮาร์ดร็อกมาสู่ alternative มาสู่grunge grunge เพราะว่าตอนนั้นมันน่าจะถึงขีดสุดละ MTV ใช่ไหมฮะครับ MTV Channel V อะไรพวกเนี้ยก็จะเปิดแต่เพลงที่เป็นกระแสเมนสตรีมที่เป็นแบบดูไมเคิลแจ็คสันเสร็จอ่ะครับก็อีกทีก็กันชนโรสอ่ะก็แต่คือเพลงอาจจะต่างแนวนะแต่ว่าคอสตูมต่างๆนานานี่คือโอ้โหเต็มแบบคือในความรู้สึกพี่ตอนนั้นน่ะการเป็นศิลปินเนี่ยแม่งห่างไกลชีวิตกูมากเลยมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสูงส่งมากนะหมายถึงว่ามันต้องหล่อต้องแนวต้องแฟชั่นต้องโอ้โหต้องขนาดไหนวะคือต้องแต่งตัวต้องแต่งตัวจัดต้องหล่อต้องแบบน่ะขนาดจะเป็นล็อกก็ต้องแต่งตัวอย่างนั้นเลยยังต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมป๊อปนี่มันไม่ได้อยู่แล้วป๊อปโอ้โหมันขึ้นแจ็คสันแต่โอ้โหมันเป็นอย่างนั้นอ่ะครับแล้วพอพี่มาฟังเพลงของเดอร์ฟาน่าแล้วก็เห็นจากในแมกกาซีนโอ้โหแบบเปลี่ยนโลกโอ้โหเปลี่ยนโลกเขาบอกเนี่ยตอนเนี้ยเดอร์ฟาน่านี่คือวงที่ดันไมเคิลแจ็คสันตกชาร์ตตอนนี้กระแสโลกเปลี่ยนไปแล้วเป็นดนตรีกลั้นจำได้เลยแล้วว่าพอเขาเห็นภาพแม่งโคตรเท่เลยคือแบบเราเป็นได้อย่างเงี้ยเซอร์ใช่รองเท้าดำๆเป็นยีนขาดหน้าไม่แต่งมาได้อะไรเงี้ยนั่งธรรมชาติแล้วแบบปุ๊บแต่สิ่งที่เขานำเสนอมาคือแก่นความดิบความกูทำเพลงเองกูทำดนตรีเองแต่ว่าเป็นอย่างเงี้ยเราก็แม่งเท่ว่ะก็นับถือตรงนั้นแบบว่าพี่ก็แกะเปลี่ยนความคิดเราแล้วด้วยว่าเป็นได้พี่เสกเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันพี่เสกก็คิดแบบเดียวกับพี่เฮ้ยพวกเราได้แล้วเว้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าจะแค่แบบมาเล่นประจำในกรุงเทพเนี่ยมันต้องมาอยู่แล้วมันกลายว่าหรือจริงๆมันจะในทางฝีมือต้องพัฒนาอยู่แล้วเพื่อไปเล่นแบ็กอัพหรือเปล่าแล้วก็เพื่อหาโอกาสหาทางที่จะนำเสนองานตัวเองแล้วมากรุงเทพตอนไหนฮะ
ทำวงนั้นต่อมาอีก3 เดือน ครับ ให้หมดสัญญาฮะ ฮะซึ่งตอนนั้นน่ะก็อย่างที่พี่ใหญ่เล่าก็อยู่บ้านเดียวกันกับพี่รัฐละ ใช่ ใดๆฮะแล้วตอนมากรุงเทพตัดสินใจมาเนี่ยมากับใครบ้างพี่ ก็พอเราแจ้งจากที่วงแล้วนะว่าเอ้ยจะไปลุยกรุงเทพกัน ซึ่งคิดว่ามันน่าจะแบบว่าก็คือวงนั้นอะต้องแยกกันแหละเพราะว่าไม่งั้นทุกคนก็ต้องเหมือนเราไม่รู้เลย เราจะมาเล่นที่ไหนเราจะอะไรก็คือจะมาลุยนั่นแหละกูยังไม่รู้เลยว่ากูจะยังไงแต่กูจะไปอ่ะจะไปแต่กูจะแบกทุกคนมาให้เขาเสี่ยงด้วยกันไม่ได้ใช่ทุกคนก็ตามทางแล้วกันเพราะว่าต่างจังหวัดมันไปได้อยู่ไม่แล้วมดยิ้มเขาไม่ล้างพี่กันไว้อะครับล้างเขาบอกว่าไม่อยู่ต่อมันจะมายังไงเราบอกเฮ้ยพี่ขอลงมันต้องไปลุยมันต้องเริ่มแล้วอะไรเงี้ยครับใครมาบ้างสรุปพี่เสกนะแล้วก็ชวนวิรัตออกมา3 คนพวกเราลงมาลุยไว้วิรัตก็เอาโอเควิรัตก็เวลาออกกับวงตอนนั้นด้วยวงเขาเองด้วยมากันแค่3 คนเลย3 คนเลยก็คือโลโซนี่แหละใช่แต่ก็การมานั้นอ่ะก็คือเราจะมาเล่นดนตรีในผับในบาร์นี่แหละก็คือมันก็ต้องเดี๋ยวก็คงต้องมีมือคีย์บอร์ดมีนักร้องมีอะไรปกติก่อนครับลงมาแล้วพี่ก็มาอยู่กับเพื่อนที่หน้ารามมีเพื่อนคนนึงเขาฝึกงานอยู่หน้ารามพี่เสกก็มาอยู่บ้านพี่รัฐเขาคนพนกแล้วก็มาหางานกันแต่ไม่รู้จักใครเลยนะก็คือมาแบบดาบหน้าจริงๆดาบหน้าเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาแบบเช่นเสกก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวมีพักพวกที่เคยเล่นอยู่ในกรุงเทพเดี๋ยวลองโทรหาเขาดูว่าเขามีคนจะออดิชั่นกีตาร์ออดิชั่นนักดนตรีไหมอะไรเงี้ยครับแบบนั้นเลยก็คือมาหางานอารมณ์แบบประมาณว่าหางานใครหางานมันก่อนอย่างเงี้ยเหรอพี่ใหญ่ใช่คืออยากให้มันได้ทั้ง3 คนนั่นแหละอยากจะแบบว่าลงมาแล้วมาเจอมือคีย์บอร์ดมาเจอนักร้องแล้วชวนเขามาทำวงสุดท้ายไม่ได้รู้ว่าไอ้เหี้ยกรุงเทพแม่งใหญ่ชิบหายใครจะมามึงอยู่ตรงไหนแล้วมึงจะไปชวนสมมติไอ้คนนี้นักร้องแม่งอยู่บางแคเงี้ยมึงจะมาหามึงมาซ้อมเราไม่ได้คิดแบบนั้นเนี่ยเราก็นึกว่าต่างแบบอยู่จังหวัดได้ง่ายพอลงมาจริงโอ้โหเริ่มเคว้งละพอมันผ่านไปสักครึ่งเดือนพอมันเริ่มนั่งรถเมล์ตลอดเนี่ยนั่งไปหาบางทีเสกก็มาหาพี่บ้างมานั่งคุยกันเฮ้ยยังไงวะเนี่ยแล้วก็โทรคุยกันพอผ่านไปสักเกือบ2 เดือนมั้งก็พี่เสกได้งานก่อนหมายถึงว่ามาอยู่เกือบ2 เดือนไม่มีงานกันเลยไม่มีพี่ก็ไม่มีพี่ก็อยู่กับเพื่อนที่แล้วก็พี่มีเงินมานะประมาณ 6,000 บาทประมาณเนี้ยครับมีเงินติดกระเป๋ามา 6,000 บาทแล้วก็มาอยู่หางานก็ไม่มีพี่เสกก็ไม่มีใช่ก็พี่รัฐก็ไม่มีแต่พี่รัฐเขาก็อยู่บ้านเขาพี่เสกก็น้อยหน่อยพี่เสกก็อยู่บ้านพี่รัฐโอเคก็เซฟคอร์สหน่อยใช่แล้วก็โทรหาทุกวันก็คือไอเสกก็ทุกวันก็คือแบบโทรหาคนนั้นคนนี้แบบเฮ้ยตรงไหนมีอะไรหางานนั่นแหละก็ผ่านไปเดือนเกือบ2 เดือนอ่ะพี่เสกได้ไปออดิชั่นที่วงชื่อวงแคนนอนเล่นอยู่ที่ไหนฮะก็เล่นในกรุงเทพทั่วไปหลายที่มือกีตาร์เขาออกพอดีครับก็เขาให้ไปออดิชั่นที่ร้านชื่อร้านRed Label ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลยชานอิสระปุ๊บไปนิดนึงเลยชานอิสระแล้วก็จะเห็นเป็นอาคารอยู่นั่นร้านนั้นพี่เสกเล่นที่นั่นที่แรกในกรุงเทพไปออดิชั่นผมก็ไปด้วยไปเป็นเพื่อนฮะแล้วก็เขาก็ดูท่าทางแบบงงอยู่นะงงกับเสกอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็กระโปโลกันนิดหน่อยเด็กต่างจังหวัดครับขึ้นไปเล่นเท่านั้นแหละเพลงแรกเพลง2เพลง3โอ้นี่เขายิ้มเลยที่วงแล้วก็ชอบของจริงครั้งแรกที่ได้งานในกรุงเทพกันใช่ครับไอ้คำว่าโทรหางานวิ่งหางานกันเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายแต่2 เดือนเกือบ60 วันนี้ก็น่าจะเหนื่อยพอสมควรป่ะพี่ใช่ไม่ได้ชวนกันแบบไอ้เชี่ยงานไม่มีเรากลับลำปางกันดีกว่าไหมวะอะไรเงี้ยถอยไม่ได้แล้วมันถอยไม่ได้แล้วผมก็ตอนนั้นก็มีให้คนให้กำลังใจคือแฟนก็คือภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยแหละก็โทรคุยกันก็บอกอยู่ยากนะกรุงเทพเนี่ยตอนนั้นพี่เพิ่งมาอยู่ได้สักประมาณอาทิตย์นึงครับแล้วมันเจอแบบไอ้เรามันคนชิวๆไงแล้วทีนี้มาอยู่กรุงเทพพี่จะไปไหนไม่ต้องไปรอรถเมล์จากหน้ารามจะไปซื้อของมาบนคลองเนี้ยสมัยก่อนนะครับ2 ชั่วโมงกว่ายังไม่ถึงนะอะไรเงี้ยจะไปแต่ละที่มันยากไปหมดแล้วพี่ก็แบบเหมือนเป็นคนแบบว่าตอนนั้นเป็น
มีโรคประจำตัวแล้วเป็นโรคไทรอยด์ มันก็จะแบบโหเหนื่อยอะไรเงี้ยกลับไปอยู่เชียงใหม่ดีไหมเพื่อนทั้งที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าโทรไปเนี่ยเขารับทันทีครับ แฟนพี่ก็บอกโหอุตส่าห์ล่ำลากันมาซะดิบดี อุตส่าห์คุยอย่างเท่เลยบอกกูจะไปลุยกรุงเทพ อะไรวะมึงจะมาเหรออะไรเงี้ยพี่ก็เลยกัดฟันอยู่ต่อพอพี่เสกได้งานแล้วผ่านไปเกือบ2 เดือนนะครับพี่ก็อีกสักอยู่ได้ประมาณ3 เดือนก็จำได้มีพี่คนหนึ่งมารู้จักกันเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนพี่เนี่ยเขาชื่อวงโอเปร่าครับเขาขาดมือกลองพอดีเอาละมาออดิชั่นหน่อยพี่ก็ไปออดิชั่นครับห้องซ้อมอะไรไม่รู้อยู่ตรงแฟลตดินแดงได้ไหมครับได้พอได้เสร็จแล้วก็พี่ก็บอกเลยว่าพี่จริงๆผมมีเพื่อนรักเลยพี่สัญญาเขาไว้ว่าถ้าได้งานแล้วเนี่ยคือพี่เสกเนี่ยเขาให้คำสัญญาพี่ไว้ว่าเขาจะไปเล่นตรงเนี้ยก่อนครับแต่ถ้ามึงมีวงเมื่อไหร่กูจะมาเล่นกับมึงแต่พี่ไปเล่นกับเขาเนี่ยอีวงโอเปร่าเนี่ยเขามีนักดนตรีครบหมดแล้วขาดแต่มือกลองแล้วทำไงพี่ก็ต้องเล่นไปก่อนพอออดิชั่นเสร็จแล้วก็ไปเล่นได้อีกไม่นานไม่กี่วันเป็นหลักวันอาทิตย์หนึ่งมั้งแล้ววงเขาก็แยกกันหมดสัญญาพอดีเขาก็ขอลาออกมันทีนี้วงแล้วเขาตามหาพี่ทำไมเขาตามหามือกลองพี่ก็งงกูไปเล่นได้อาทิตย์หนึ่งแม่งวงแม่งแตกเฉยแต่สิ่งที่มันดีก็คือว่าพี่ก็ได้นำเสนอไงพี่ก็ที่พี่วิทย์หัวหน้าวงพี่มือกีตาร์เพื่อนผมนี่แม่งโดนพี่ได้เลยเชื่อผมเหอะอะไรเงี้ยโอเคเอาเพื่อนใหญ่มาเล่นแล้วเขาก็ไปหามือคีย์บอร์ดยังใช้ชื่อโอเปร่าอยู่เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าวงครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาทำวงอีกเดือน2 เดือนแหละเพราะวงเขาแตกไงครับแต่เขาหางานเก่งมาทำวงกันตอนนี้ก็เอาเสกกลับมาเล่นละเสกก็ได้กลับมาเล่นกับใหญ่ละที่วงโอเปร่าแต่ยังไม่มีงานนะมาฟอร์มก่อนแล้วหามือคีย์บอร์ดครับทีนี้ก็มันมีอยู่คนหนึ่งเขาก็ไม่ว่างกันแหละไม่แล้วก็ไปได้คนหนึ่งครับตอนนั้นเล่นประจำอยู่ที่อะไรจะประเทศหรือปราจีนบุรีแล้วอย่างหนึ่งคือใครก็คนนั้นก็ตอบตกลงจะมาชื่อพี่ต้อยต่อมาก็คือต้อยหมวกแดงต้อยหมวกแดงนะตอนนั้นก็เป็นต้อยปราจีนบุรีอะไรก็ว่าไปครับก็เอาพี่ต้อยเข้ามาทีนี้ก็มานอนกองอยู่ที่ห้องเนี่ยอยู่เขาเรียกทองเจริญอพาร์ตเมนต์อยู่ซอยมหาชัยเพื่อจะฟอร์มวงโอเปร่าฟอร์มวงพี่วิทย์ก็น่ารักมาอยู่ห้องเดียวกับพี่นี่แหละครับแกก็อยู่กับแฟนแกเขาเอาม่านกั้นสมมติว่ามันห้องมันเท่านี้นะแกก็เอาตกเตียงนอนกันอยู่ตรงนั้นแกเอาม่านกั้นนี่แล้วก็ยายเสกยายเสกพี่ต้อยนอนตรงนี้แล้วก็ตอนนั้นจะหามันต้องเล่นวาไรตี้ไงครับก็เลยต้องมีแดนเซอร์ด้วยสองคนมีแดนเซอร์อีกแล้วนักร้องนำก็ไปได้ลูกครึ่ง GI มาเป็นผิวดำครับ3 คนนี่เท่าไหร่แล้ว6อัดอยู่ในห้อง6 คนแล้วก็แกกับภรรยาแก8น้องชายแกด้วย9 คนในห้องอพาร์ตเมนต์1 ห้องใช่ชีวิตในหนังเลยนะพี่มันไม่ไหวอยู่ตรงนั้นน่ะรวมหางานรวมกว่าจะได้งานแล้วกว่าจะอะไรประมาณ2 เดือนน่ะเพราะว่าต้องไปออดิชั่นไงออดิชั่นก็ได้ที่ฮิปโปโดมปากซอยทองหล่อสมัยก่อนมันคือโคราโครามิวสิกฮอลล์นึกออกครับใช่แล้วก็ฟรีบัสถนนรัชดาแล้วก็เวลเวทคลับที่โรงแรมเอเชียหมายถึงว่าได้เล่นพร้อมกันหลายๆที่อย่างเงี้ยพี่ใหญ่ก็พอวงนี้เรียบร้อยไงพอมันฟอร์มวงนี้ได้ปุ๊บผมว่าออดิชั่นเนี่ยถือว่าก็เล่นดีแหละออดิชั่นก็ได้ก็เป็นวงใหญ่ถูกไหมเพราะว่ามีหัวหน้าวงมีพี่วิทย์มีพี่ต้อยหมวกแดงมีพี่ใหญ่มีพี่เสกมีนักร้องนำด้วยมีแดนเซอร์2แดนเซอร์2ชายหญิง2มาถึงตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เราหายไปคือพี่รัฐพรานนกนะพี่รัฐพรานนกครับไปไหนฮะโอเคพี่รัฐพรานนกอยู่จนกระทั่งเสกได้งานหลังจากนั้นมารัฐ
ก็ไม่ไหว ไม่ไหวนี่หมายถึง ก็ไม่มีมันก็ไม่มีงานไงแล้วก็มีพรรคพวกที่อรัญญประเทศ ครับ พี่รัฐเลยไปอรัญญประเทศพี่รัฐก็ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ ในระหว่างที่พี่ใหญ่กับพี่เสกอยู่กรุงเทพ ครับ พี่รัฐไปแล้ว ไปแล้ว เพราะว่าได้งานก็ขอไปก่อน อ๋อ พอพี่เสกได้งานออกมาจากก็ออกจากบ้านพี่รัฐ แสดงว่ารัฐ แยกกันอีก ไปแยกไปก่อนนะ แยกกันอีกแล้ว ทีนี้กลับมาวงอะไรนะ โอเปร่า โอเปร่า ก็เป็น ชุดใหญ่ ใหญ่เสก ลุย ก็ลุยกลางคืนกัน ที่ ฮะ กรุงเทพครับ ฟีดแบ็กเป็นไงตอนเล่นแบบ โดย คน ดี ชอบ ดี ร้านชอบไหม ร้านชอบดีเลย เป็นวงกลางคืนกรุงเทพที่ดังอยู่นะได้อยู่ อืม เล่นหลายที่ เล่นหลายที่ครับ เงินเดือนดีได้อยู่ แสดงว่าเริ่มอู้ฟู่เริ่มกลับมาอู้ ดี ฟู่ ได้เลยคือสมัยก่อนเขาเลยนะ จะเข้าไดโดมอนเข้า MK เมื่อไหร่ก็ได้เนอะ ก็เอาเป็นว่า พอโอเปร่าอยู่ตัวได้เล่นหลายที่มันเริ่มสบาย ใช่ครับ แล้วก็เล่นกลางคืนเรื่อยมา เรื่องเรื่อยมาโดยก็เหมือนเดิมคือเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แถวซอยบารอน ซอยหลังสถานทูตจีน ครับ ก็ผมก็อยู่ห้องตรงข้ามกับเสกปกติ แล้วก็วิถีก็เหมือนเดิม ซื้อมอนเทปมาฟังกัน ผมก็ไปนอนห้องเสกมั่งเสกก็มานอนห้องผมมั่งเหมือนเดิม ก็คือไลฟ์สไตล์ยังคงเหมือนเดิมยังเหนียว บ้า แน่นกัน เพ เห ล มื ง อนเดิม บ้าเพลงซ้อมเพลงเสกซ้อมกีตาร์อัปเดตเพลงใหม่ๆตลอด แต่สิ่งที่ควบคู่กันไปนั้นก็คือ การแต่งเพลงของเสกมันมากขึ้นละมีเวลาว่างมันอยู่ตัวหมดแล้ว ครับ เขาก็นั่งเขียนเพลงไว้ได้เยอะ แล้วยังเอามาให้พี่ใหญ่ฟังเหมือนเดิมไหมครับ เล่นกับกีตาร์ให้ฟังบ้าง แล้วคราวนี้มุมมองการฟังของพี่ใหญ่ยังคงแบบก็เรื่องของมึงไปเหมือนเดิมไหมครับ หรือว่าเริ่มคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วตอนนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปว่าจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างยังไง ก็คือทำเดโมนั่นแหละเสกก็คงจะเขียนไว้ด้วยทางคอร์ดด้วยเนื้อเพลงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงปลายปี37ที่เริ่มทำงานกลางคืนยังผมมาเห็นเด่นชัดก็น่าจะเข้าปี38ละปีต่อมาสิ่งที่มันเร่งเชื้อไฟก็คือเพลงดิบที่เสกทำไว้แล้วก็สถานการณ์จริงของวงการเพลงตอนนั้นก็คือหัวขบวนที่นำมาตั้งแต่ช่วงต้นปีก็น่าจะเป็นโมเดิร์นด็อกที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดที่สุดที่ก็ต้องถือว่าโมเดิร์นด็อกทำสิ่งที่พวกพี่เห็นตอนอยู่ต่างจังหวัดว่าเฮ้ยมันแบบไม่ต้องแบบหล่อต้องอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำงานเองมันก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยอันนั้นเราคิดแต่ว่าพอเรามาอยู่กรุงเทพโมเดิร์นด็อกกำลังดังแสดงว่าโมเดิร์นด็อกเนี่ยถือเป็นวงจุดไฟให้พี่ๆเหมือนกันก็ต้องถือว่าด้วยถ้าในเมืองไทยนะแล้วก็พี่เสือธนพลในช่วงนั้นน่ะแต่อันนั้นเขาเป็นค่ายไงไม่อินดี้เท่าโมเดิร์นด็อกแต่สิ่งที่มันจุดไฟมากสุดสำหรับพี่ใหญ่คือในมุมที่ว่าไอ้เหี้ยเป็นนักร้องไม่ต้องแต่งตัวจัดก็ได้แล้วก็ไม่ต้องหน้าตาดีไม่ต้องเป็นดาราขนาดนั้นก็ได้ใช่ครับแค่มีคาแรคเตอร์ชัดๆหน่อยใช่ครับแล้วเป็นตัวตนเพราะว่ามันก็เหลือสิ่งเดียวไงคุณจะมาบอกว่าผมเป็นคนดิบนะผมนู่นนั่นนะเนี่ยพี่ท่านนั้นก็เลยแต่งเพลงให้เราร้องเนี่ยแม่ก็ไม่เท่แล้วมันต้องแบบว่าผมเป็นแบบนี้ไงผมก็เลยถ่ายทอดสิ่งที่มันอยู่ในพวกผมออกมาครับผมคิดกันแบบนี้เสกคิดถึงเรื่องราวแบบนี้ผมก็เลยแต่งออกมาผมอยากนำเสนอการแพทเทิร์นกลองการตีกลองในแบบนี้ผมก็คิดออกมาถ้าแบบนี้แม่งเท่ใช่นั่นแหละต้องลุยเองพูดง่ายแต่เอาจริงๆพอพี่ใหญ่พูดแบบเนี้ยแต่ยุคนั้นตอนนั้นต้องบอกว่าโมเดิร์นด็อกแม่งแบบเปลี่ยนโลกวงการเพลงเมืองไทยจริงๆนะใช่แล้วหลังจากนั้นพี่ใหญ่กับพี่เสกกับโอเปร่านี่เล่นกันอยู่กี่เดือนกี่ปีฮะถ้าของเสกเนี่ยน่าจะถึงกลางปี38เลยกลางปีต่อมาแต่ของพี่เนี่ยมันก็มามีจุดเปลี่ยนตรงประมาณพี่เล่นได้สักประมาณสัก 5-6 เดือนมีทีมงานจากแกรมมี่สมัยก่อนครับเขาไปดูนักดนตรีตามผับตามร้านอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแมวมองเขาก็มาให้คนมาขอเบอร์โทรศัพท์พี่ไปเฉพาะพี่ใหญ่ใช่พี่ก็เอาเบอร์โทรศัพท์ที่อพาร์ตเมนต์นั่นแหละให้เขาไปครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้บอกว่ามาจาก GMM อะไรนะมีคนขอไปบอกมีเขาหานักดนตรีเขาอยากได้เบอร์อะไรเงี้ยเราก็เอาเบอร์ไปมีอยู่เช้าวันหนึ่งโทรมาแต่เช้าเลยครับก็มีเสียงเรียกโทรศัพท์เข้าฮัลโหลครับอันนี้ใช่ใหญ่ที่เป็นมือกลองโอเปร่าไหมพี่เพิ่งตื่นยังนอนอยู่ครับเขาก็บอกเสียงแหบเลยนะผมชื่อมิกกี้นะ แต่ตอนนั้นใครไม่ออกเทปนะไม่ออกเทปผมเป็นศิลปินแกรมมี่ครับผมกำลังจะออกเทปพี่มิกกี้นะผมอยากได้น้องไปเป็นมือกลองเล่นนะผมบอกที่ไหนพี่จับต้นชนปลายไม่ถูกนะแล้วก็รู้สึกทั้งตื่นเต้นทั้งงงใช่บอกว่าอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยหลอกกูเปล่าวะอะไรเงี้ยมีคำว่าแกรมมี่อยู่ในชีวิตกูได้ไงว่าอะไรเงี้ยคิดถ้าตกลงเนี่ยครับอีกสักเดี๋ยวเอาเพลงจะส่งเพลงให้แกะส่งเพลงให้แกะก็ประมาณเดือนนึงแล้วก็ซ้อมครับแล้วก็เล่นเดี๋ยวก็ต้องมีเล่นโลกดนตรี7 สีอะไรโอ้โหเขาพูดมาในวันนั้นพี่เหมือนฝันเลยไม่นึกว่าจะเป็นความจริงแล้วก็ตอบตกลงเลยไม่ต้องคิดเลยเอาแล้ววงทำยังไงแล้วเสกเป็นไงเพื่อนกูทำไงพี่ใหญ่ก็ต้องเอาก่อนเพราะว่าไม่ไอ้นี้เราก็ทำอยู่แล้วไงแต่ว่ามันยังเป็นโปรเจกต์ยังอยู่ในห้องอยู่ยังไม่ได้ออกไปทำเดโมยังไม่ได้ทำอะไรครับเอาไว้ก่อนเนี่ยโอ้โหนี่มันมาขนาดนั้นน่ะเพราะว่านักดนตรีสมัยก่อนเนี่ยถ้าได้เล่นแบ็กอัพเนี่ยมันสบายมันมีเงินการันตีแน่นอนอยู่แล้วงานเนี่ยศิลปินสมัยก่อนเนี่ยพอออกเทปปุ๊บเนี่ยเขามีอยู่แล้วว่าระยะโปรโมท3 เดือนครับถ่าย MV ก็ต้องมี MV แล้ว3 เพลงอย่างต่ำนะฮะทำไรเป็นงี้ครับ3 เดือนเนี่ยเป็นโปรโมทคุณก็ต้องไปเล่นงานโปรโมทเดี๋ยวคุณก็ได้เงินอยู่แล้วโลกดนตรี7 สีรายการโน้นรายการนี้เอาดนตรีไปเล่นเขาก็จ่ายตังค์ครับแล้วก็แคมปัสทัวร์ครับอะไรเงี้ยนะอะไรต่างจังหวัดแต่ใดคือไอ้พวกเนี้ยสำหรับคุณค่าของมันกับชีวิตนักดนตรีในสมัยโน้นมันเรียกว่าเหมือนจบปริญญาเลยแหละเป็นนักดนตรีมาถ้ากูได้ตรงเนี้ยกูสำเร็จแล้วเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเห็นเราในรายการโลกดนตรีใน7 สีคอนเสิร์ตนี่คือแบบมันคอมพลีทมันอันนี้คือแบบหมายถึงว่าเป็นแค่นี้คุณก็กำไรแล้วเดี๋ยวถ้าคุณจะไม่ได้ทัวร์มันงานมันเยอะไม่เยอะอะไรตอนหลังคอยว่ากันแล้วค่ายมันคือแบบแค่แกรมมี่RS ที่คุณเอาไว้ก่อนไหมถูกป่ะโอ้โหยักษ์ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นแล้วก็คือมันไม่มีเหตุผลที่จะไม่เอาได้ปุ๊บโอ้โหพี่ก็ตกลงครับได้พี่แล้วพี่ติดต่อผมมาแล้วกันครับเนี่ยครับก็ดีใจกันมากดีใจพี่ก็ดีใจมากไปเล่าให้เสกฟังสิเอาเลยมึงเอาเลยเนี่ยคือหมายถึงว่าไอ้ตรงเนี้ยที่จะเป็นโปรเจกต์ทำเพลงทำเนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วแต่พี่ก็จะบทบาทพี่ก็จะไม่ต้องเล่นกลางคืนละแล้วในที่สุดพี่ใหญ่ก็ไปเล่นให้กับพี่มิกกี้ใช่แล้วงานโอเปร่าทำไงตอนนั้นหยุดก็บอกเขาแล้วก็เขาหามือกลองมาแทนแค่นั้นเลยง่ายๆเดือนนึงชั่วคราวครับไม่พี่ก็ออกมาเลยไงแต่หมายถึงว่าพี่ก็เล่นไปอีกเดือนนึงบอกเขาเสร็จแล้วก็เล่นอีกเดือนนึงให้เวลาเขาในการหาคนมาแทนใช่แต่พี่เสกยังอยู่แต่ว่าพี่กับเสกก็เจอกันทุกวันเนี่ยก็มันอยู่อพาร์ตเมนต์ตรงข้ามกันอยู่แล้วกินข้าวกันอะไรปกติเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปกลางคืนเล่นด้วยกันเท่านั้นเองแล้วระหว่างนั้นพี่เสกก็แต่งเพลงไปโชว์ชุดแรกนี่แหละแล้วมันบอกกันไหมครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาไปด้วยกันนะเว้ยหรือมันคุยกันยังไงพี่หรือมันก็แค่ just บอกแค่นั้นเลยหรือก็แค่บอกใช่ก็ทางตัวนี้มันเป็นทางที่มันโอเคใช่ไหมพี่ก็ไปท่านั้นเองเสกเขาก็เล่นกลางคืนไปแล้วก็แต่งเพลงแต่ว่าก็ได้ฟังก็ได้ไปนอนห้องไปนั่งฟังเพลงกันปกติทุกวันจนกระทั่งพี่มาเล่นพี่มิกกี้ได้สักนั่นแหละผ่านพ้นช่วงโปรโมทไปละ3 เดือนจริงๆมันต้องมีทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ไปเริ่มไปบ้างทีนี้ปีนั้นรู้สึกจะเป็นสมเด็จย่าสวรรคตพอดีครับแล้วก็มีน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพท่วมใหญ่ภาคกลางท่วมใหญ่อะไรเงี้ยก็กลายว่าแบบงานก็ไม่ได้เยอะครับงานก็ไม่ได้เยอะมากก็พี่เสกก็ทำเพลงได้เยอะละทำเพลงแต่งเพลงโลโซก็คือโลโซชุดแรกนี่แหละได้สักหลายเพลง5-6 เพลงละก็เลยคุยพี่แบบมาคุยใหญ่มาฟังดิอะไรเงี้ยพี่ก็ไปนั่งก็เอาหมอนอะไรมาตีเคาะไปตามแล้วก็ฟังกัน
ดีว่ะอะไรเงี้ยโอเคแล้วข้างล่างมีห้องซ้อมดนตรีของพี่วิทย์เนี่ยในวงเนี่ยเราลงไปซ้อมกันไหมเรา2 คนซ้อมกัน2 คน ใช่ กีตาร์กับกลอง ไม่ใช่กีตาร์กับกลองไปซ้อมกันมันไอเสกได้เพลงนี้ไอลองซ้อมมาสัก3 เพลงไหมอะไรเงี้ยพี่ก็นั่งเคาะนั่งอะไรตีหมอนอยู่ในห้องกับมันนี่แหละแล้วก็ลงไปซ้อมก็ได้3 เพลงละซ้อมกันเล่นๆข้างล่างอะนะพี่ใหญ่จำได้ไหมครับจำได้ว่า3 เพลงนั้นคือเพลงอะไรก็มี I Wanna Love You คุณหรือใครแล้วก็น่าจะเป็นอยากบอกว่าเสียใจอะไรเงี้ยเพลงช้าI Wanna Love You นี่มันแรกๆเพราะมันเป็นกลิ่นกลั้นไงเนอร์ฟาน่าชัดเจนแล้วก็เพลงคุณหรือใครเพราะเราทำเองเราก็ไม่ได้แบบว่าอันนี้เพลงขายไม่ขายเราคือแบบนี่แหละแนวเราไม่ต้องแบบนี้อะไรเงี้ยก็โคตรร็อกแอนด์โรลเลยวะแล้วก็ทำมา2 คนก่อนเพราะพี่รัฐอยู่ต่างจังหวัดครับเนี่ยพอทำได้ตรงเนี้ยก็จำไว้ว่าเฮ้ยเราได้3 เพลงละเนี่ยพอเวลาว่างเนี่ยก็ไปอีก2 เพลงระหว่างเนี้ยช่วงแรกๆแรกสุดเนี่ยอาจจะเดือนแรกๆที่เริ่มทำกันเนี่ยครับมันมีฝรั่งคนหนึ่งเป็นวิศวกรครับเกี่ยวกับมือโทรศัพท์มือถือสมัยนั้นเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเขาทำงานอะไรบริษัทหนึ่งต้องอยู่นั่นแหละแถวราชดาเขาเป็นนักดนตรีมาก่อนที่เดนมาร์กครับแล้วเขาก็มาอยู่กับแฟนภรรยาแฟนชาวไทยนะเขาก็ได้ยินเสียงไอ้ห้องซ้อมมันดังออกมาแล้วมันคงได้ยินว่าไอ้เหี้ยแม่งมีแต่กีตาร์กับกลองอะไรเงี้ยนะทีนี้เขาก็ให้ไอ้แฟนเขาอะครับมาคุยมาถามพี่กับพี่เสกแหละเฮ้ยพี่ทำอะไรกันน่ะแต่ซ้อมดนตรีทำไมเล่นแค่2 คนอ๋อผมแต่งเพลงกันอยู่ครับอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยแฟนเขาเนี่ยเล่นเบสได้นะอยากให้มาแจมไหมอะไรเงี้ยเขาชื่อคุณมาร์คมิสเตอร์มาร์คครับมือเบสโลโซคนแรกแล้วจริงวะแต่เขาช่วยทำเหมือนแบบเป็นมือเบสโลโซคนแรกในห้องซ้อมเดโมเวอร์ชันมึงแห้งกันเนี่ยเอากูมาเล่นเบสให้หน่อยไหมจะได้แน่นๆกูช่วยทำอะไรเงี้ยครับนั่นแหละก็ได้มาร์กมาขอใช้เรียกเพื่อนแล้วกันไอ้มาร์กก็มาแบบว่าเฮ้ยดูดีมันก็สนุกดีนะนี่แหละมัน I wanna love you มันก็พอมีเบสมันเริ่มมันครบขึ้นอะไรเงี้ยก็มาสักประมาณเดือนนึงนะแบบว่าเหมือนเป็นกิจกรรมมาสนุกกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอทำไม่ได้สักพักหนึ่งเสียว่าเฮ้ยใหญ่ว่าเรียกพี่รัฐมาไหมเช็ดแค่เพราะว่าจะได้ทำเดโมเนี่ยเราจะเริ่มทำเดโมแล้วพี่ก็มีคอนเนคชั่นตรงที่ว่าตอนที่พี่เล่นพี่มิกกี้เนี่ยพี่ไปซ้อมดนตรีที่ห้องซ้อมที่เพชรบุรีสัตว์ใหม่ครับชื่อมิวสิกบูมเขาก็ชื่อปั้นของซ้อมนิสัยดีไอคนนี้ก็ประมาณว่าเขาเรียกอะไรเครื่องมันเยอะมากเครื่องดนตรีนะแล้วก็ชอบอัดเสียงเอาไมค์ต่อไลน์เข้ามิกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยใหญ่ผมอัดได้นะอัดแบบง่ายๆแต่อัดเข้ามอนเทปนะต้องเล่นพร้อมกันบาลานซ์เสียงให้ดีหน่อยอะไรเงี้ยผมอัดได้นะอะไรเงี้ยเวลาคุณมาซ้อมพี่ก็เห็นทางแล้วแบบกูก็อัดเดโมแม่งตรงนี้เลยนะเพราะว่ามันจะไปเข้าห้องอัดจริงมันไม่มีทางอยู่แล้วไม่มีเงินจะทำซีเควนเซอร์ก็ทำเป็นเครื่องก็แข็งมันไม่ใช่แบบคือเดโมเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเขาไม่ได้ใช้เครื่องเล่นจริงอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาก็พวกมือคีย์บอร์ดทำไปเป็นตัวอย่างไปแต่เรามันต้องชัดไงชัดว่ามึงเล่นจริงยังไงมึงเพราะจะทำเองไงอยากใส่สำเนียงเราเข้าไปด้วยก็ไม่ต้องทั้งหมดเลยตัวตนเราต้องอยู่ในเดโมเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าทางแล้วก็เลยบอกเสกว่าเสกไปห้องไอ้ปั้นว่าเดี๋ยวกูถามให้มันคิดชั่วโมงละ200 บาทแล้วก็อัดให้ด้วยทีนี้เราสมมติเราไปก็2 ชั่วโมงก็400แล้วก็ค่าให้มันอัดให้สัก500 บาทอะไรอย่างเงี้ยทำเดโมครั้งนึงแต่ว่าก็รวบรวมตรงนี้ก่อนนะให้ได้สัก5 เพลง3 เพลงอะไรเงี้ยคือซ้อมกันใต้หอก่อนใช่ใต้พาร์ทเมนต์ก่อนใช่เอาให้มันเข้าที่ใช่เพื่อที่จะไม่ต้องไปเสียค่าอัดเสียค่าห้องหลายชั่วโมงเกินไปก็ไปตอนนั้นก็ไปซ้อมกันให้มันทำทรงทำซาวเสร็จแล้วก็อัดผมก็ใช้เวลาเนี่ยแหละระบบเป็นแบบนี้ซ้อมตรงนี้แต่ถึงเวลาไปอัดตรงนู้นใช่ก็ทีนี้ไทม์ไลน์มันจะพอพี่รัฐลงมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมก็เล่นพี่มิกกี้ไปสัก3 เดือนอย่างที่บอกแล้วก็งานก็ไม่ได้มีมากอยู่แล้วครับก็ว่าไปด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆนั้นก็มีเวลาว่างแหละครับแล้วเสกเนี่ย
อหลังจากที่เริ่มทำเดโมจริงจังเนี่ยประมาณกลางปี38นะครับก็ลาออกจากวงประจำลาออกจากโอเปร่าเพื่อที่จะมาตรงนี้เต็มตัวอีก ใช่ครับก็คือลาออกหลังจากพี่ออกประมาณ3 เดือนเองพี่ออกไป3 เดือนไปเล่นพี่มิกกี้แล้วพี่เสกก็เล่นไปอีก3 เดือนเสร็จแล้วก็จะทำเดโมจริงจังละเพราะว่ามันต้องแต่งเพลงต้องตื่นมาต้องเฟรชไม่งั้นเวลาเล่นคือมันหนักพี่เสกเขาก็โสดไงแล้วก็มีสตังค์เก็บพอดูแลพี่ได้บ้าง เดี๋ยวพี่ใหญ่แกมมี่นะพี่ใหญ่ได้ตังค์แกมมี่ไหมไม่หรอกคือแต่เสกเป็นอย่างนี้เสกเขาก็จะน่ารักเรียกพี่รัฐกลับมาทีนี้ตอนแรกเลยพี่รัฐกลับมาก็กลับมาได้ก็อยู่พนกเวลาทำเดโมก็นั่งรถก็ไปเจอกันที่ห้องซ้อมแต่ผมอยากรู้อย่างหนึ่งพี่รัฐอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็คือเล่นอยู่ต่างจังหวัดถูกใช่ครับแล้วพี่เสกเรียกกลับมาก็กลับมาเลยอย่างเงี้ยก็ต้องบอกแล้วทำมาหากินนะโอเคมันจะก้ำกึ่งกันตรงนี้คือหมายถึงว่าบอกว่าพี่รัฐเราจะทำเดโมเพื่อส่งค่ายนะพี่ต้องสนใจอยากกลับมาไหมอย่างเงี้ยพี่รัฐบอกเฮ้ยก็สนใจนะแต่ว่างานอะไรนั่นแหละก็ใช่มันต้องมีตรงนี้เหมือนที่เอว่าซึ่งสิ่งที่มันเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรวะ Destiny วาสนาอะไรทุกอย่างนะอยู่ดีก็มีโทรศัพท์หลังจากที่เสกลาออกจากวงแล้วนะครับแล้วก็มาทำเดโมกับพี่สักพักนึงอ่ะแล้วก็จะมีฝรั่งมาแล้วก็ก่อนจะเรียกพี่รัฐมาเนี่ยก็มีโทรศัพท์ลึกลับมาโทรหาเสกสวัสดีครับคุณเสกหรือเปล่าครับครับที่เล่นอยู่ฟีบัสใช่ไหมผมชื่อศักดิ์สิทธิ์ครับเนี่ยอ๋อคือศักดิ์สิทธิ์อะไรครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับผมเป็นดาราคุณรู้จักไหมฮะพี่แท่งเหรอครับเขาบอกผมหาวงดนตรีผมอยากได้วงดนตรีแบ็กอัพครับเพราะผมมีงานโชว์ตัวเยอะอยากจะมีวงของตัวเองครับที่แบบคือเวลาเขาไปเล่นเนี่ยไปโชว์ตัวเนี่ยเขาก็ใช้วงของที่ร้านมั่งของที่งานแล้วมันบางทีมันเล่นเพลงที่เขาร้องไม่ได้ครับผมอยากมีวงของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลหมดเลยค่าใช้จ่ายแล้วก็แบบผมเต็มที่เลยอะไรเงี้ยโอ้ยจริงหรือเปล่าพี่นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าเขาเรียกอะไรมีสายป่านไปได้อีกคือมีงานมาช่วยเรื่องรายได้ในระหว่างที่ทำเดโมว่างั้นเถอะใช่พี่มิกกี้ก็ไม่มีงานละก็คือว่างเสกก็ออกจากวงครับแต่ดันมามีพี่แท่งมาชวนไปเป็นแบ็กอัพให้ใช่เล่นหลายงานอยู่นะเล่นหลายงานอยู่เดือนหนึ่งก็ต้องมีเยอะอยู่ครับเล่นแต่ก็เล่นตรงนั้นได้ประมาณ 4-5 เดือนเหมือนกันก่อนจะออกเทปนะช่วงกลางปี38ครับแล้วพี่รัฐใช่เรียกพี่รัฐกลับมาพี่รัฐก็คือเรียกกลับมาแล้วก็มาเล่นเป็นแบ็กอัพด้วยกันใช่พี่รัฐก็กลับมาอยู่บ้านได้อีกไม่นานเราก็ได้เล่นกับพี่แท่งเป็นแบ็กอัพพี่แท่งไปใช่พี่รัฐกลับมาก็เอาวะกูก็มาแหละพี่รัฐมากูมาอยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะหางานเล่นคือพี่รัฐก็อาจจะแบบโกแรกก็อาจจะแบบว่าอาจจะมาหางานเล่นไปด้วยแต่เพราะเอิญว่าก็อยู่ตกงานไม่นานทั้งพี่รัฐทั้งพี่นะมันคือสิ่งที่พี่ใหญ่พูดเมื่อกี้เลยผมว่าแบบบางทีมันก็คือพรหมลิขิตบางทีมันคือวาสนาใช่ครับมันคือโชคชะตาขีดอะไรบางอย่างไว้ให้หมดแล้วเหมือนกันนะนะมันแบบทำไมต้องมีศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแล้วแสดงว่าไลน์อัพโลโซออริจินอลเนี่ยที่เล่นด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเท่าที่พี่ใหญ่เล่ามาเนี่ย3 คนพี่ยังไม่เคยเล่นด้วยกันเลยนะครับแสดงว่าการเล่นด้วยกันครั้งแรกก็คือมันเป็นแบ็กอัพให้กับพี่แท่งถ้าต่อหน้าธารกำนันคืออันนั้นแต่ถ้าก่อนนั้นหน่อยก็คือมาทำเดโมแต่ที่แบบเล่นด้วยกันแบบเล่นเป็นอาชีพได้ตังค์จริงก็คือเล่นเป็นวงแบ็กอัพให้พี่แท่งใช่แต่ว่า3 คนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเล่นไม่พอมันไม่พอกับลายดนตรีไงเราเลยต้องมีมือคีย์บอร์ดครับก็เลยพี่ต้อยพี่ต้อยบวกแดงใช่พี่ต้อยเล่นกลางคืนกับโอเปร่าพี่ต้อยยังเล่นอยู่ครับพอพี่มาเล่นพี่แท่งพี่ต้อยก็มาด้วยแต่ก็พี่เล่น2 อันครับเพราะว่างานพี่แท่งเขาก็ไม่ได้เล่นทุกวันก็เลยเป็นแบ็กอัพก็คือจะมี4 คนมีพี่เสกพี่ใหญ่พี่รัฐพี่ต้อยครับแล้วในระหว่างนั้น
พี่เสกพี่ใหญ่ พี่รัฐ ก็ทำเดโม ครับแล้วก็ไปอัดห้องซ้อมที่บ้านเนี่ยของเพื่อนพี่ ห้องซ้อมบูม ใช่ทีละ2เพลงทีละเพลงอะไรไปเรื่อยทำอัดตรงนั้นแล้วได้ม้วนเทปมาจนครบ11เพลงมันคือ11เพลงของอัลบั้มแรกเลยไหม อัลบั้มแรกใช่ครับ Low Society ใช่ครับแต่มันจะมีในอัลบั้ม10เพลงไม่รู้ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่ามันมีตัดออกเพลงนึงครับมาถึงตรงนี้แป๊บนึงนะพี่ใหญ่ผมเพิ่งอยากรู้ชิบเป่งเลยแบบว่าอ่ะเส้นทางเดินนะตั้งแต่พี่ใหญ่เล่ามานะอันนี้คือวันนี้เราคือ Low So The Origin จริงๆนะครับตั้งแต่จันทบุรีมานครสวรรค์ไปลำปางมากรุงเทพใช่ป่ะวงที่พี่เล่นกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นวงของพี่ใหญ่ก็ดีวงของพี่เสกก็ดีนะครับเป็นวงใหญ่หมดเลยคำว่าวงใหญ่ผมคือสมาชิกจะครบแล้วทำไมตอนตัดสินใจที่จะทำเดโมกันเนี่ยอะไรเป็นคนตัดสินใจว่า3คนก็พอถ้าพูดแบบเป็นตามเขาเรียกอะไรเป็นไม่ดราม่าอะไรครับไม่ว่าแบบอะไรเขาเรียกว่ากระแสอะไรก็คือเนอร์ฟาน่าเราต้องมีความแปลกใหม่ที่จะนำเสนอนั่น1ละ2ก็คือเราชอบเราอยากเป็นฟิลนั้นจริงๆแต่ว่าในสัดส่วนโครงสร้างเพลงที่พี่เสกทำเดโมไว้กับพี่ใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีคีย์บอร์ดไม่มีเลยครับคือเนอร์วาน่าเลยไงคือตั้งใจกันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ครับใช่ครับเล่นให้เป็น3คนเล่นให้3คนเล่นได้เท่านั้นเลยสังเกตดนตรีของโลโซเนี่ยโลโซซิตี้ก็คือชุดแรกมันเป็นดนตรีที่มีลายดนตรีแค่3เลยแทบจะน้อยมากที่บางเพลงอาจจะเติมหน่อยมีคัลเลอร์หน่อยครับแต่ว่าพอไปเล่นสดเล่นได้3คนแบบลายแทบจะไม่หายเลยเป็นความตั้งใจก็คือนั่นแหละวางโครงสร้างมันมาตั้งแต่แรกก็รูปแบบก็คือ Nirvana Green Day รูปแบบวงแล้วก็จีแนวดนตรีก็แนวนั้นมีทั้งกรันช์แล้วก็มีพังร็อกครับยกเว้นบางเพลงเท่านั้นเพราะเรายังเป็นยุคปลายของแนวแฮร์แบนด์อยู่ไม่ใช่แนวฮาร์ดร็อกอยู่ฮาร์ดร็อกเราก็อาจจะมีเพลงอยู่สัก2เพลงมั้งซึ่งเป็นแบบชื่อเพลงคนพี่ยังมีปั่น2กระเดืองอยู่เพลงคนเราต้องตายชื่อโคตรเดือดเลยเพลงนี้แล้วพี่เสกก็โชว์โซโล่กีตาร์แบบโชว์ของเพลงโชว์ของใช่ครับก็เลยมองว่าโครงสร้างของอัลบั้มแรกที่พวกเราจะทำเดโมกันขึ้นมามันคือแบบนี้ใช่ครับถ้าพูดภาษาโปรดิวเซอร์สมัยถ้าพูดเป็นภาษาโปรดิวเซอร์คือเอาตายคือต้องเห็นของไม่กักไม่แบบว่ายังหนึ่งทั่วไปว่าอะไรเงี้ยต้องให้แบบเอาเฮียทำไมมึงมี3คนวะเฮ้ยแล้วมึงเล่นได้ด้วยว่ะหมายว่าเล่นออกมาเล่นไม่ได้ของแกงเพราะว่าพวกพี่ก็อาชีพอยู่แล้วครับ3คือแล้วเพลงใครทำเอาเฮียทำเองเหรอวะแต่งเองเลยเหรอเพลงใครแต่งแต่งเองเอาแล้วใครอัดแม่งอัดกันเองว่ะโอ้คือแบบประมาณเอาแม่งให้ครบที่สุดเลยเอาแม่งให้มึงแบบอึ้งกันให้หมดทุกสัดส่วนถ้าพูดถึงตอนนี้นะฮะแต่ตอนนั้นเราก็แค่แบบเป็นเราก็วาสนาแล้วอะไรเงี้ยแสดงว่าตอนเนี้ยมันเริ่มลงตัวเห็นภาพของโลโซชัดขึ้นแล้วใช่เพลงส่วนใหญ่ตอนนั้นคือพี่เสกจะเป็นคนแต่งเก็บไว้ทั้งหมดเพลงทั้งหมดเสกแต่งเนื้อร้องทำนองนะเนื้อร้องทำนองลายดนตรีคิดเองพี่คิดเองลายกลองริทึมเซคชั่นเนี่ยเรียกว่าริทึมเซคชั่นแล้วกันเบสพี่ก็ไม่ได้เป็นคนคิดคือเขาเรียกอะไรทางคอร์ดเนี่ยพี่รัฐก็ต้องดูจากคอร์ดของกีตาร์เสกนะครับส่วนทางริทึมที่จะเดินเบสยังไงพี่ก็ต้องเป็นคนกำหนดจากทางกลองพี่รัฐก็เอา2อย่างมารวมกันเขาเล่นเป็นลายเบสของเขาพี่รัฐก็จะตามพี่รัฐคือผู้ตามที่ดีทางคอร์ดเพื่อรับกับเสกกับดนตรีกีตาร์ของเสกเพราะทีนี้การบ้านที่มันยากขึ้นเนี่ยคือถ้าดนตรีหลายชิ้นเนี่ยเบสเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เติมเสริมให้มันขับเคลื่อนไปครับลูกเล่นก็ใส่บ้างเนี่ยแต่ถ้าเป็น3ชิ้นเนี่ยวิธีการเล่นเบสที่จะไปรองรับคอร์ดของเพลงนี้ซึ่งพอถึงช่วงโซโล่เนี่ยจะไม่มีลายริทึมนะเพลงโซโล่เนี่ยเดินเบสยังไงให้มันไปสอดคล้องกับคอร์ดที่มันจะทำให้เพลงมันยังแน่นยัง
ยังมีความเขาเรียกอะไรมีมวลอยู่ คือไม่ใช่แบบพอกีตาร์ไปโซโล่ปุ๊บโอ้เพลงแม่งหลงเลยอะไรเงี้ยแสดงว่ามันก็ไม่ง่ายในการขึ้นตอนนั้นถูกไหมพี่อาจจะไม่ยากในตัวโน้ตแต่ยากในการคิดเพราะว่าตอนนั้นบ้านเราถ้าเอาเป็นแบบร็อกทริโอเนี่ยมันก็ไม่มีเลยปะมีมันอาจจะมีแต่ไม่ได้อยู่ในเมนสตรีมหรือไม่ได้อยู่ในอย่างเงี้ยในแบบออกทีวีออกวิทยุอะไรเงี้ยอาจจะมีอินดี้เล่นอยู่บ้างหลายคนก็จะบอกว่าพี่ใหญ่เนี่ยก็คือสไตล์กลองพี่เนี่ยมันก็คือเดฟกอร์ของเนอร์ฟาน่าครับบวกกับจอห์นบอนแฮมมือกลองของเลดเซปลินครับเราก็ไม่ได้แบบปฏิเสธก็เราฟังแบบนั้นอยู่ไม่ปฏิเสธใช่เราฟังแบบนั้นแล้วมันก็มาส่งของเราพอมารวมกันปุ๊บแล้วก็มาใส่กรูฟที่มันเป็นเพลงของเรามันก็เกิดเป็นตัวพี่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเกิดความเป็นพี่ใหญ่โลโซขึ้นมาก็คือเพลงพี่นี่ไงคือพี่ไม่ได้เล่นคัฟเวอร์พูดง่ายๆพี่ไม่ได้แบบว่าพี่ไม่ได้ตีกลองเหมือนเดฟโกเพราะว่าพี่เล่นเพลงเนวาน่าไม่ใช่พี่ตีกลองเหมือนเดฟโกแต่พี่เล่นเพลงของพี่เองก็คือพี่มันนานไหมครับหลังจากจุดตรงนั้นกว่าจะได้ออกอัลบั้มแรกแล้วอัลบั้มแรกเนี่ยมันไปเริ่มต้นได้ยังไงไปออดิชั่นไปส่งค่ายไหนบ้างกว่าจะมาเป็นมอมิวสิกหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า 3-4 เดือนเล่นกับแท่งเดโมเสร็จละมีในมือละครับเพราะว่าแท่งเนี่ยก็ยังได้ฟังอันนี้ก็คือตอนที่เริ่มจะเอาเดโมไปส่งละครับปลายปีเนี่ยคีตาที่แรกทำไมถึงเลือกคีตาผมถามได้ไหมพี่เสกไม่รู้ไปรู้จักกับพี่นกจากใจดุริยปานีตครับก็คือวงเฉลียงแต่ว่าพี่นกตอนนั้นดูแลเป็น executive ของคีตาครับแล้วก็ดูแลเรื่องเพลงก็เสกก็เอาเดโมไปให้เขาฟังพี่นกคนทำเพลงนะคนเขาชอบมากเขาก็แบบว่าอย่างเงี้ยก็เอาไปให้ผู้บริหารฟังผู้บริหารชอบเพลงนะทำเพลงดีเขาจะขายยังไงอะไรเงี้ยพี่โลไม่ครับเขาจะเสนอเป็นวงทีเนี้ยคาแรคเตอร์ของคีตาเนี่ยคือค่ายเขาไม่ทำศิลปินที่เป็นทำเองหรือถ้าทำเองก็ต้องหน้าตาดีอาจจะพูดตรงๆทีนี้พวกพี่ก็คาแรคเตอร์ไม่เข้าละวิธีการก็อาจจะไม่ใช่ด้วยใช่ทีนี้พี่นกก็พยายามที่จะไม่ลองคุยหน่อยไหมครับพยายามพี่นกก็ช่วยเต็มที่ครับจนมีวันหนึ่งตอนไปคีตาก็เสกจะไปเองถ้าเยอะเพราะว่าไปคุยกับพี่นกแล้วก็มีผมไปด้วยทีนึงแต่ว่าก็มีเสกขึ้นไปคุยครับขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ขอซื้อเพลงได้ไหมอย่างเงี้ยเขาไม่ก็เสกก็ไม่ให้ก็เลยจบไปตรงนั้นแล้วระหว่างนั้นก็ส่งที่ RS แต่ RS นี่ไม่รับเลยเพราะว่าไม่มีนโยบายรับทั้งรับเพลงนอกทั้งรับศิลปินเองก็ไม่เอาเป็นนโยบายของเขาซึ่งก็ไม่เป็นไรโอเคแล้วก็ไปส่งค่ายแล้วก็ไปส่วนนิติทัศน์ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าอาจจะวิธีที่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์หรืออะไรคนละแบบครับนิติทัศน์ก็อาจจะเป็นซื้อเพลงขาดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปแล้วก็ไป M Square ก็ดูท่าทางจะโอเคเพราะว่าคนที่ดูแลเพลงก็คือพี่อู๊ดศรีสุพรอมรพันธ์มือกีตาร์ของ The Impossible ครับไปคุยกับเขาทีนี้เหมือนจะดีเหมือนเขาโอเคกว่าที่กีตาร์เนี่ยอย่างว่ามันมีนำร่องไปแล้วคือ Blackhead ซึ่งก็ทำเองครับแล้วก็ success ด้วยก็น่าจะได้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งไปเขาก็ชอบเพลงเหมือนเดิมทีนี้ก็ส่งเพลงแล้วก็ต้องส่งรูปถ่ายครับพี่เคยเอารูปถ่ายนั้นมาลงนะรูปที่พี่เวลาพี่ส่งเดโมนะแต่มันอยู่ในเพจพี่ห้องภาพอะไรทุกอย่างถ่ายที่เยาฮันครับก็คือรูปนั้นแหละส่งไปพร้อมเดโมครับเขาก็แบบก็เลยงั้นขอให้พี่อ้วนเนี่ยเรียกวงเข้าไปคุยขอดูหน้าดูตากันอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เขาก็น่ารักแต่ว่าเขาก็สุดท้ายเขาไม่โอเคกับภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะดูมันทำยากอะไรเงี้ยมันยังไม่รู้ว่าจะต้องขายยังไงอะไรแบบนั้นมันคือแบ็คเฮดทำเองเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาหน้าตาดีกันพูดตรงๆโลโซก็ตามชื่อเลยครับขนาดตอนนี้ยังขี้เลอยู่เลยคิดดูดิแล้วตอนนั้นจะขนาดไหนเลยคือต้องบอกอย่างนี้ถ้าวันนี้พี่คือโคตรเท่เลย
แล้วก็วันนั้นตอนที่พี่ๆออกอัลบั้มมามันก็โคตรเท่แต่มันพอนึกภาพออกนะครับต้องนึกก่อนว่าในช่วงประมาณยุคปี 2530 กว่าๆจนถึง 2540 ต้นๆเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบว่าศิลปินต้องหน้าตาดีอ่ะเขาใช่นักร้องขายหน้าตาประมาณนั้นใช่เขาก็เหมือนไม่ตอบรับอ่ะทีนี้เราก็ต้องหาซึ่งพี่แท่งก็เคยบอกว่าที่แกรมมี่เนี่ยเขากำลังมีการแยกค่ายย่อยเป็นเหมือนว่าให้ศิลปินหรือว่ารุ่นใหญ่ๆเนี่ยเขาไปตั้งค่ายเองใช่ไหมฮะพี่ป้อมอัศนีก็เป็นหนึ่งในนั้นเปิดค่ายมอมิวสิกครับแล้วก็ยังเพิ่งตั้งไข่แหละพูดง่ายๆมีพนักงานอยู่ 3-4 คนอะไรเงี้ยครับซึ่งแท่งก็ไม่ไปเสนอพี่เขาดูอะไรเงี้ยโอ้พี่ก็ว่ะยังไงวะเสกก็เลยไปพวกเราไปเสนอกันก็นั่งรถเมล์จากตรงรัชดานะนั่งข้ามอโศกไปปุ๊บตอนนั้นอันนั้นอยู่ตึกซีมิกครับพอข้ามไปเสร็จก็เอาเดโมไว้ฝากไว้ก็เหมือนปกติไม่ได้แบบว่ามีคอนเนคชั่นอะไรมากมีแค่ขอส่งเดโมยามก็งงๆแล้วก็มีคนออกมารับรับส่งเดโมแล้วครับพารับเดโมไปพอเสร็จจากนั้นก็ตอนค่ำตอนเย็นพี่ก็นั่งรถไปสุพรรณบุรีไปหาเพื่อนไปเกษตรนี่แหละครับก็ไปหาเพื่อนแล้วก็ไปเพื่อนเล่นดนตรีกลางคืนอยู่ก็เที่ยวอะไรเสร็จแล้วก็ตื่นมาอีกวันหนึ่งก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่มาเสนอเดโมเมื่อวานไหมครับเนี่ยโทรจากบริษัทมอมิวสิกพี่เสกก็รับครับใช่ครับวงโลโซใช่ไหมครับโลโซไซตี้ใช่ไหมครับใช่ครับพี่พี่ป้อมเขาสนใจนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเรียกมาคุยกันนิดนึงโอ้โหพี่เฮ้ยจริงเหรอวะเยี่ยแบบดีใจกับพี่เสกอ่ะไปวันไหนครับมาได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ก็พรุ่งนี้เลยได้ไหมครับได้ครับพี่ครับอะไรเงี้ยพี่ก็รีบกลับกรุงเทพอีกวันก็เรียกพี่รัฐมาครับตอนนั้นพี่รัฐยังไม่ได้มาเช่าอยู่ด้วยกันแต่พี่รัฐอยู่บ้านพนกครับก็เข้าไปพร้อมกัน3 คนจุดเริ่มต้นคือตอนนั้นก็พอเข้าไปก็พี่ป้อมก็ให้พี่ที่เป็นGM รับเรื่องแล้วพูดคุยแทนพี่กลอยกิตติพงษ์ทุมวิภาควันนั้นเข้าไปเจอพี่กลอยพี่กลอยเขาก็บอกอันดับแรกนะครับถามใครแต่งเพลงบ้างครับมีคนทำให้ไหมแล้วยังไงก็บอกแต่งเองเลยครับเรียบเสียครับผมเป็นคนเขียนเนื้อร้องทำนองครับพี่แล้วก็ดนตรีทำด้วยกันครับเล่นเองหรือเปล่าครับในเดโมนะเล่นเองพี่ไปใช้ห้องอัดอะไรยังไงไม่ครับพี่เล่นเองเล่นพร้อมกันเลยครับเอาเหรอเล่นพร้อมกันยังไงเนี่ยเล่นไปด้วยกันพร้อมกันเลยครับเอาแล้วร้องน่ะเสกเขาก็ร้องไปด้วยเลยครับโอ้จริงเหรอโอเคแล้วเล่นดนตรีอะไรมานานเล่นอาชีพก็ครับเล่นอาชีพมาตลอดนั่นโอเคผมมีอันนึงพี่ป้อมเขาฝากมาว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัท GMM นี่เป็นบริษัทมหาชนเข้าตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยก็เป็นบริษัทใหญ่แล้วก็มันจะมีกฎที่ต้องเพื่อให้ศีลธรรมอันดีโน่นนี่นั่นเนื้อเพลงคุณมันมีอยู่ 2-3 จุดนะครับของในเพลงผมถ้าขอเปลี่ยนได้ไหมหรือตัดออกเปลี่ยนเป็นทำใหม่อะไรเงี้ยมีคำว่าเงินปากผีมีคำว่าโลงเห็นโลงศพเห็นอะไรคือแบบเนี้ยคำพวกนี้อาจจะใช้แล้วก็มีคำว่าภาษาอังกฤษ I wanna อยู่เพลงนี้เอาจริงไหมครับโอ้พี่อยากเปลี่ยนได้เลยครับ พวกผมเปลี่ยนได้ทุกอย่างครับ คือก็อธิบายว่าที่พวกผมทำเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพว่ามันเป็นแนวดนตรีที่มันจะสื่อความดิบไปตรงนั้นแต่ว่าเราเปลี่ยนได้ครับพี่เปลี่ยนได้เลยครับสุภาพขึ้นมาเลย โอ้ถ้างั้นก็โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะนำเรียนที่ป้อมแล้วน่าจะอาจจะถึงนัดวันเซ็นสัญญาเลยโอ้โหดีใจจริงป่ะใช่แสดงว่าคือพี่ป้อมเอาเลยบอกเคาะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเคาะแล้วแต่ขอแค่แบบว่าขอปรับคำบางคำมาคุยมาเป็นยังไงรู้เรื่องไหมดีเทลต่างๆนานาบอกบางทีผมคิดว่านะพี่ป้อมเคยบอกมันฟังมันฟังดีแต่ว่ามันโนเนมหมดพวกมึงมายังไงถ้าบอกว่าไอ้นี่เป็นลูกศิษย์คนนั้นคนนี้เรายังแบบใช่อันนี้ไม่รู้จักโห
มึงหลอกบอกว่ามึงให้ใครทำคนทำให้แบบ ไม่มีที่มาที่ไปเลยแต่แสดงว่าวันนั้นคือ say yes เลยใช่ใช่หูโอ้ออกมาพี่ก็ดีใจกันแบบโอ้โหบ้าเฮียแล้วก็รอเดี๋ยวเขาจะนัดวันเซ็นสัญญาทีนี้พอก่อนจะเซ็นสัญญาเนี่ยสมมติว่ามันคืออีกอาทิตย์หน้าแล้วก็มันมีอยู่วันหนึ่งเขาบอกพี่ป้อมเขาขอนัดพวกคุณน่ะไปที่ห้องไอ้ที่คุณว่าเนี่ยที่คุณทำเดโมกันเนี่ยบูมมิวสิกบูมมิวสิกบูมก็เราจะมิวสิกปั้นอะไรไปเนี่ยเจ้าของคือพี่ปั้นเจ้าของคือไอ้ปั้นแล้วห้องมิวสิกบูมครับโอเคก็นัดไปที่นั่นเพราะว่าพี่ป้อมอยากให้ที่วงเนี่ยเล่นเพลงอัลบั้มเนี่ยที่เล่นเหมือนที่คุณบอกว่าคุณอัดเดโมเนี่ยเล่นให้ฟังทั้ง11เพลงเลยเอาเล่นยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ป้อมเขาจะไปดูแล้วก็ไอ้เหี้ยเอาได้พี่ก็โอเคนะพี่เสกคัดได้แล้วพี่รัฐบอกโอ้ยไอ้เหี้ยกูแม่งเก่งว่าใหญ่พี่เล่นไปเลยอะไรเงี้ยนัดวันกันครับแล้วไอ้เราก็นึกว่าแบบจะให้เราเล่นในห้องเนี้ยแล้วพี่ป้อมอยู่ห้องคอนโทรลดูฟังเราเงี้ยเปิดออกลำโพงไปฟังในห้องคอนโทรลไม่ใช่เว้ยพี่ป้อมคือยืนกลางห้องเลยยืนอยู่เนี่ยเสกพี่ตีกลองตรงนี้วิระเล่นเบสตรงนั้นพี่เสกร้องเพลงตรงนี้พี่ป้อมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางห้องเลยพวกคุณเล่นเลยนะผมก็นับขึ้นเพลงคุณเธอก็เล่นไปเลยเล่นจนจบอ่ะเล่นแล้วพี่ป้อมก็เดินดูอ่ะเสกก็ร้องพี่ป้อมมองเสกร้องดูเอฟเฟกต์ดูกีตาร์พี่เสกเล่นยังไงเล่นไปด้วยแล้วก็เดินมาดูพี่ครับตีกลองก้มแบบคือดูเลยอ่ะแล้วคุณคิดดูแล้วต้องแข็งแกร่งมากนะแต่ว่าผมก็ต้องเอาแล้วตอนนั้นอ่ะอัศนีโชติกุลมายืนดูคุณนะคุณคิดดูแล้วเดินไม่ใช่ดูอย่างเดียวแล้วคือเดินเข้าไปสังเกตใช่แล้วเราไม่ต้องเล่นดนตรีหรอกเราเจอคนเราธรรมดาเนี่ยหรือโคตรสั่นแล้วหรือเป็นนักดนตรีเนี่ยคุณเจอพี่ป้อมตอนนั้นนะคุณจะเป็นยังไงอ่ะแบบโหบารมีเข้ามาตลอดด้วยใช่แล้วบารมีแบบโอ้แต่ก็สู้กูต้องเอาอะไรเงี้ยเพราะเราเล่นเพลงเราอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราเก่งอะไรหรอกเพื่อเราเล่นเราทำเป็นเราให้เขาเห็นซัดไป11เพลง11เพลงเต็มอัลบั้มเลยออกมาก็แฮปปี้ก็นั่งกินข้าวป้อมก็เลี้ยงข้าวเนี่ยแล้วก็แล้วก็นัดวันเซ็นสัญญากันเซ็นสัญญาเสร็จแล้วก็นัดเข้าห้องอัดผมอยากรู้นิดนึงเมื่อกี้บอกพอเสร็จแล้วออกมาแล้วกินข้าวใช่ไหมผมเชื่อว่ามันจะมีประโยคที่พี่ป้อมน่าจะมีการคอมเมนต์ใช่แกบอกว่าอะไรบ้างวันนั้นถามดีเลยแกก็ถามสมมติในส่วนของผมนะเขาถามทำไมตีกับเมทานอมได้เลยผมพี่บอกผมก็เพราะเราต้องใช้ซีเควนเซอร์ครับพี่ต้องมีเปิดเครื่องอยู่แล้วนะสมัยก่อนเครื่องที่เพลงยุค90 80 90มันมีต้องใช้เปิดต้องมี TikTok ในหูก็เลยตีได้ตีตรงได้เขาก็ตีตรงมากนะจังหวะแม่นมากแกก็ชมแล้วก็บอกว่าน้ำหนักดีมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ถามประสบการณ์แล้วเขาถามอันนึงแล้วเล่นแบบไบฮาร์ดหมายความว่าแกะจำเอาหรือว่าเนี่ยหรือเนี่ยพี่บอกผมเล่นโน้ตครับพี่เล่นทฤษฎีได้อะไรเงี้ยเป็นเล่นอาชีพมาเลยเล่นโอ้อ่านออกเขียนได้เจ๋งเลยว่ะอะไรเงี้ยผมก็เป็นแบบนั้นผมก็อยู่บัตเตอร์ไฟมาเรียนโน่นนี่ผมเป็นลูกศิษย์พวกอาจารย์ดนูพี่จิรพันธ์นางสวรรค์ใช่ผมเป็นลูกศิษย์พี่ดนูมาแล้วก็เป็นลูกศิษย์พี่เต๋อเรวัตครับโหเราได้ยินคุณเจ๋งมากเลยแบบคุณดีมากเลยซึ่งไอ้ตรงนี้แหละที่มันทำให้พี่ต่อมาเนี่ยในเวลาพี่ได้ร่วมงานกับพี่ป้อมในเบื้องหลังในโน่นนี่นั่นคุยภาษาเดียวกันเพราะว่ามันต้องรู้ถ้าคุยกับพี่ป้อมต้องรู้ทฤษฎีแกก็คุยกับพี่เสกนั่นแหละแบบไปหัดแต่งเพลงยังไงเลยคุณพี่ป้อมก็พูดมาว่านี่คุณก็อีกวิธีของแกมมี่เลยนะไม่มีผมก็ดีมันจะได้แบบแกมมี่จะได้มีแบบนี้อะไรเงี้ยปกติแกมมี่เขาต้องมีคนแต่งให้ภาษาก็อยู่ตรงนี้แหละพี่ดีพี่นิ่มพี่โอมพี่อะไรก็ว่าไปครับแต่ว่าของคุณก็จะได้เป็นของคุณไปเลยแบบใหม่อะไรเงี้ยแล้วหลังจากวันนั้นก็เซ็นสัญญาแล้วก็นัดวันเข้าห้องอัดก็เดือนกุมภาครับ2539เซ็นสัญญา21มกราพี่เกิด22ครับ21มกรา2539ใช่ครับโลโซเซ็นสัญญากับ More Music ใช่ครับแล้วก็เข้าห้องอัดเดือนกุมภาฮะ
อัลบั้มปล่อยเดือน เมษาวันที่4วางแผงนะแต่เพลงก็น่าจะปล่อยสักปลายเดือนมีนาอะไรเงี้ยประมาณนะเพลงปล่อยมาบ้างแล้ว แต่วางแผงนะวางแผงวันที่4 เมษาแล้วจุดเริ่มต้นของโลโซก็มาตรงนั้นตอนนั้นทำไมถึงตกลงใช้ชื่อวงว่าโลโซครับก็อย่างเนื้อหาที่อยู่ในอัลบั้มนั้นทั้งหมดครับก็มันบ่งบอกเลยละว่ามันเป็นเรื่องของชนชั้นธรรมดาคนธรรมดาติดดินทั่วไปนะครับมันจะมีการพูดถึงสังคมในนั้นอ่ะครับสมมติว่าเพลงอะไรอ่ะคุณเธอก็หนุ่มจีบสาวแบบก็คงไม่ใช่ไฮโซหรอกเหมือนต้องแอบแบบชอบเขาข้างบนอะไรเงี้ยมองเขาขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือเพลงดาวเงี้ยครับเป็นการที่ว่าเป็นคนในระดับธรรมดาที่ต้องการปีนขึ้นมาปีนขึ้นไปด้วยหรือว่ามองขึ้นไปเป็นการพูดเป็นเล่าเรื่องจากเป็นการเล่าเรื่องของคนโลโซอ่ะไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่แบบเป็นเล่าเรื่องของพื้นดินที่มองไปหาดวงดาวอะไรอย่างนั้นแล้วก็คนเล่าเนี่ยก็คือคนที่เป็นคนทั่วไปไม่ใช่ชนชั้นที่สูงก็เลยโลโซนี่แหละโดยพิเศษคิดเองหมดชื่อไฮโซเราไม่ไฮโซว่ะโลโซไซตี้โลโซไว้อย่างเงี้ยเอาไม่ว่าอะไรแบบคุยพวกพี่ก็โอ้ยได้เลยโอ้แจ๋วเป็นคำใหม่ไปเลยก็เลยชื่อวงว่าโลโซใช่แล้วก็อัลบั้มแรกก็คือเป็นโลโซไซตี้ใช่ครับฮะแล้วหน้าปกอัลบั้มแรกก็ถ่ายใหม่เนาะใช่ไหมใช่ไม่ใช่อัลบั้มไม่ใช่ภาพปกจากเยาวฮันใช่ไหมพี่ไม่ใช่ อันนั้นทำประกอบเดโมเฉยอันนั้นประกอบเดโมไปแต่ว่าพอถึงถ่ายจริงก็ต้องลงทุนหน่อยสถานที่ถ่ายทำเป็นสนามเทนนิสอยู่ตรงเขาเรียกซอยสวัสดีไหมนะตรงอโศกก็แหละครับในอโศกก็เป็นสนามเทนนิสธรรมดาเลยครับฮะไม่มีซีจีไม่มีอะไรที่เห็นมีไอเนี่ยเป็นตะข่ายของสนามเทนนิสนั่นแหละก็ของจริงโดยที่พวกพี่ไปยืนอยู่ข้างหน้าก็ยืนอยู่ข้างหลังถ่ายเยอะมากเลยแต่ใช้ภาพนั้นแล้วพี่ก็ปล่อยผมเต็มที่นะผมยาวพี่กับพิเศษผมยาวเหมือนกันแต่พอถึงจะถ่ายตรงนั้นให้พี่รวบผมคาแรคเตอร์ได้ปรับไหมฮะคาแรคเตอร์ก็ไม่ค่อยนะไม่มีอะไรก็เป็นตัวตนก็เป็นสิ่งที่พี่ใหญ่พี่เสกต้องการกันอยู่แล้วด้วยป่ะใช่มันก็ไม่ใส่เสื้อผ้าหรูหราอะไรแล้ว ซึ่งคอสตูมเขาก็แบบว่าตรงสเปคมากเลยแบบไปสวนจตุจักรเลยเสื้อผ้าพวกนี้ง่ายมากแล้วก็ให้พี่รวบผมหน่อยมาถ่ายปกแต่ตัวใดผมทำผมเรียบร้อยนะเป็นเนี่ยเสกเขาบอกว่ามันจะอารมณ์เหมือนแบบว่ามันจะได้มองเป็นไม่เหมือนพิเศษไงครับไม่งั้นทรงผมเหมือนกันอะไรเงี้ยให้พี่รวบผมซะแต่พอภาพเพิ่งออกไปพี่ก็เป็นปล่อยผมธรรมดาเฉพาะแค่ในปกที่พี่รวบวันที่อัลบั้มเสร็จเรียบร้อยวางแผนวันแรกคือ4 เมษายนใช่ครับ4 เมษายน2539ใช่ไหมครับมันเป็นความรู้สึกแบบไหนอะพี่ใหญ่ไอโมเมนต์ตอนนั้นมันได้คุยอะไรกันแบบเท่ๆเหมือนตามหนังร็อกสตาร์ที่มันควรจะคุยไหมพี่หรือมันก็แค่แบบกูสำเร็จแล้วเว้ยหรือมันเป็นแบบไหนพี่มันก็คงสะสมมาเรื่อยๆแล้วล่ะตั้งแต่ได้เซ็นสัญญาตั้งแต่ได้เข้าห้องอัดครั้งแรกได้โน่นนี่นั่นอ่ะจนมันก่อนจะถึงวันที่วางแผงนะมันก็มีแต่ทุกอย่างเป็นอันแรกทั้งสิ้นไงเซ็นสัญญาครั้งแรกก็ต้องดีใจแค่ไหนล่ะได้เข้าห้องอัดครั้งแรกได้อัดเสียงครั้งแรกได้ทุกอย่างคือแบบก็ต้องมีอ่ะพี่ก็ต้องโทรไปหาตอนนั้นมันไม่มีโทรศัพท์ไม่รู้โทรไปหาพ่อหรือเปล่าที่สถานีตำรวจอะไรเงี้ยครับบอกพ่อเขาได้ออกเทปไปเด้อพ่อยังงงออกเทปอะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามีนั่งคุยกันกับพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเนี่ยมึงคุยกัน2 คนตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าจะชอบคุยกัน2 คนว่าเสียงมันจะชอบบอกว่าใหญ่มึงเชื่อไหมแม่งกูว่าแม่งได้กูว่ามันต้องได้ว่ะเพราะว่าเราก็เล่นเพลงเล่นดนตรีอะไรกันมานานอ่ะว่าแม่งเพลงเราไม่ต้องได้ต้องชนะนะต้องได้ออกอ่ะเราสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคนั่นมันก็ไม่รู้จะอธิบายไงมันดีใจทั้งสิ้นอ่ะพ
ราะมันก็คือเป้าหมายที่ ใช่ ที่แบบแม้กระทั่งพี่ใหญ่เองยังบอกเองด้วยซ้ำว่าแบบก็ไม่ได้เคยจะคิดว่ามันจะเพราะว่าพี่เสกมาเล่นให้ฟังพี่ก็ยังแบบอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันก็เป็นขึ้นมาได้แบบอะไรเงี้ยก็ย้อนกลับไปถึงวันแรกๆที่เจอกันไหวเหี้ยแค่กี่ปีอะ36 37 38 3 ปีเองแต่มันผ่านสตอรี่เรื่องราวโคตรเยอะเลยนะพี่ใช่3 ปีต่อมาจากไอคนที่ร้องแรปแขกอยู่บนเวทีเนี่ยไอ้เหี้ยกูมาออกเทปกับมึงเฉยเลยเงี้ยแบบว่าคนที่ร้องรับแขกไอ้คนหนึ่งแม่งวางมือก็วางไม้กองร้องเพลงขอคืนใช่แบบแล้วก็มาออกเทปซึ่งโอเคมันก็สำเร็จนั่นแหละแต่ว่าณตอนนั้นพี่ไม่คิดอะไรแล้วแบบถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบมันไม่ดังก็ไม่ได้คิดว่านะไม่ได้แต่ว่าพี่มั่นใจว่าความภูมิใจพี่เนี่ยต่อให้สมมติว่ามันไม่ได้เป็นสำเร็จเหมือนทุกวันนี้นะแต่เอามาพูดถึงทุกวันเนี้ยพี่ว่าอัลบั้มพี่ก็เท่นะต่อให้ได้ออกอันนั้นอันเดียวแล้วมันไม่ดังหรือว่าพี่ต้องเลิกไปเนี่ยเพราะว่ามันก็ไม่มีสิ่งไหนเลยที่พี่ต้องสงสัยสมมติต้องมาบอกลูกบอกหลานเนี่ยอัลบั้มเนี่ยพ่อคิดเองหมดเลยนะพ่อเล่นเองหมดแล้วก็อัดเสียงด้วยระบบอนาล็อกนะหมายถึงว่าต้องเล่นได้จริงๆไม่มีการอัดแปลงแก้ไขครับแล้วก็มาจากมันสมองว่าอย่างเดียวเลยมาจากความคิดว่ามันถูกผิดไม่รู้แต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าพ่อเมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยมึงคือนักดนตรีประเภทไหนมึงคือใครวะเนี่ยอันเนี้ยพ่อละน่ะชอบโคตรมันจริงๆมันแค่นี้โคตรมันเลยกว่าจะมาเป็นโลโซผมถามคำถามเฉยๆนิดนึงนะครับพี่ใหญ่เคยคิดไหมว่าวงพี่มันจะดังขนาดเนี่ยเคยคิดไหมว่าวงโลโซที่กูทำขึ้นมามันจะกลายเป็นตำนานขนาดนี้เอาว่าพี่อยากดีกว่าอาจจะพูดเหมือนถ่อมตัวแต่มันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการนิยมชมหรือบารมีหรือว่าบุญวาสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาต้องให้เราครับเราก็แค่ทำให้ดีที่สุดแต่ว่าความภูมิใจนี่ไม่ต้องคิดอย่างที่พี่พูดไปก่อนหน้าเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าเราได้ภูมิใจกับผลงานของเรากับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเราจะไม่เสียดายอะไรแล้วก็บุญวาสนาความรักความศรัทธาที่มันเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันแต่ว่าในใจนะคิดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ต้องอยากดังแหละฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับผมปกติรายการที่ผมจะจบไปดื้อๆนะแต่ว่าฝากผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนๆโลโซเนี่ยน่าจะทั้งคิดถึงเป็นห่วงให้กำลังใจและรอคอยไม่ใช่แค่พี่เสกด้วยเพราะว่าโลโซมันคือพี่ใหญ่มันคือพี่เสกคือพี่รัฐพี่กลางครับผมว่าแฟนๆน่าจะมีหลากความรู้สึกอยู่วันนี้ให้พี่ใหญ่บอกอะไรก็ได้ให้แฟนๆสองคนเปียหน่อยเขารักพี่ๆมากๆอยู่พี่ไม่ได้เตรียมอะไรมาพูดเลยดิโอเคครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รักในความเป็นโลโซรักในผลงานรักในตัวตนของพวกพี่ๆนะครับของทุกคนเลยตั้งแต่พี่เสกพี่รัฐพี่กลางพี่ใหญ่ก็สิ่งไหนที่พี่เสกเขาได้เคยอาจจะมีผิดพลาดไปนะครับก็พี่ถือว่าวันนี้เขาก็ได้แก้ไขแล้วแหละนะครับแล้วก็พี่ก็พูดแทนได้เลยว่าจริงๆจิตใจพี่เสกเขาดีนะครับแล้วก็อยากให้แฟนๆให้ความเชื่อใจแล้วก็ยังสนับสนุนพวกเราต่อนะครับคิดว่าเร็วๆเนี้ยก็จะได้กลับมานะครับแล้วก็พวกเราก็ยังเป็นโลโซของทุกคนเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็คิดว่านานเท่าไหร่ก็ยังจะรอพวกเราอยู่นะครับเพราะว่าพวกเราจะกลับมาแน่นอนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอยู่ดีนึกถึงหน้าเสกขึ้นมา